วันนี้วันที่31มิถุนาวันที่23มิถุนานะครับมีพระอาทิตย์ทรงกฎด้วยนะครับมันเกิดครูบาเจ้าเกมนะครับวัดบ้านแก่นนะครับตอนนี้ครูบาขึ้นเฉลียงแล้วมีพระอาทิตย์ทรงกฎโดยนะครับมนนะครับนั่นแหละ
กลืมมาได้มันกันนะจำเป็นอุ่นๆทำแดงเพื่อสร้างทางการเห็นจะแยกมาบ้านเอ็นดูสงสารได้มาเอาแหลกแล้วไปอยู่แฟนเก่งยังไม่เอ็นดูและละอ่อนตอนเต็มก็แจกทั้งทีแม่อยู่เกาะแม่อยู่ได้3 วันเสียเต้ของแม่อุเบเต็มที่นั่นตาเจ้าน้องกินข้าวแปะก็ได้ข้าวแวะพอไปกินก็จำเป็นก็ได้ส่งลานคืนกับค่ำกลางคืนก็ได้พักผ่อนนะลานน้อยก็อีกก็หอนจำเป็นต้องหอนคือไปอันว่าไม่สู้ตุกงานยากโอ้ตามลำบากยากใดมาเอาลานน้อยเจ้าไปด้วยความเต็มใจยิ่งเยอะ เรียนรู้สู้กันไปลูกยาวไว้ได้แก่ได้เป็นวันออกมาไปอีกอันที่สิ่งได้แม่นอนอุ้ยสุขเป็นคนงามแม่ไปรักกันแม่บักเลยแม่เอาก่อนเอาวัดบางคำกันบ่วอนหรือก็กันต่อน้ำสั่ง น้องเก่งด้วยศรัทธาเขาวักเขาว่าบ่แห้งซึมซับน้ำเอาตัวอย่างเป็นคนใจดีมีคำละอ่อนล้นเดียวเสียวหักมาเอิ้นปากรักบอกไปสลัมยินลูกตกสาเกิดเคยกระทำตัวได้กินทานตามไต พ่อแม่ลูกชอบเช็คแม่ก็ตัวใดก็เอาไปมองไหลเดินกับติดตามลูกลงแบบรถมาตอนเจ้าได้ตื่นเขาได้ตื่นเขาเตรียมสำคัญมันเติมลงเป็นการบำรุงในใจใส ช่วงเรียนเรียนก็ตัวเจ้าเมื่อบานนั่งสวดภาวนาแอบไว้เอาผ้าเหลืองตุ้งห่มไว้ตาละปัดกำได้ใบบางแล้วหัดปันปอนเหมือนตุ๊กจะได้บรรลุงาความหวังสักปีสิ่งอยู่เมื่อฟังน้ำจากหายตาเฮียนเป บังเอามาเล่าเด็กเด็กอยู่ตามหัวเอวอ่านนานแค่น้ำที่หัวเอวร้อนได้ดูซ้อนเป็นงานเดียวกันแค่เจ้าโอ้ทำหัวเอวเฝ้าลังเจ้ายอมน้องเอามาโยงแล้วพอไม่คนที่เปิดในพอหวังมาจะเอาลอเป็นดินแล้วประมาณเมตรฟังน้ำกับเจ้าเอาตามเบ็ดเฝ้าถึงว่าเขาสับนิ่มมันเต็มเต็มเหมือนนิ่มเอาเต็มแน่แกงโต มาบัดนี้ไอ้คือบ้านตึกตีห้องแนวดินบักกันอยู่มันนักไว้เต็มแม่บ้านเข้าใจบัดนี้ยินดีก็ไม่จะโดนดูแต่ยิ่งโดนแม่บัดแม่ก็ดูจะพูดจะพูดจะตีก็เลยบัดนี้จำใจคอยไปตามเลยไปห้ามกระเชยนึกบางทีใครปากกันก็เดินชีวิตมีเหตุลำบากหลายร้อนหลายปางบางคนไปโรงเรียนได้สักบาทบางวันเด็กขาดบางมีคนบางวันขยันหาอดทนบางวันทุกโจรเรียนชี คนอื่นได้กินจิ้มกินมาบัดนี้แม่ตอนนี้ไม่เอาช้อนตักคนจะลุกขีดตักก็ขีดขีดได้แก่เด็กดีขอยังเอาเอา
1 รอบ เกียรตินะครับแค่เกียรติได้ลาแอบเด้อนะครับวันนี้รถขบวนนะครับเป็นงานขบวนนะครับขบวนที่จะมีนะครับวันนี้รถขบวนเด้อขบวนที่จะมีนะครับ มาเสียงถึงก็เรียกนอนเลือกแนวตาตื้อมาล้ำสักคำสักคราวบอกว่าได้ปิดแหงรับตื่น ปล่อยเด้อปล่อยเด้อนะครับนาทีได้แล้วเราอ่านนาทีมาได้ตัวเองนะครับคนตามได้เหมือนกันเนาะนะครับได้แล้วก็พอนะครับเรียนคนที่คนไทยนะครับได้รับโชคทางใจต่างๆมาด้วยนะครับ เก่งน้ำเล่นสักโวยลักช่วยผูกปลาโวยไล่ปิดไก่ทำน้ำสุ่มหลอนมาลักบุ้งปล่อยนายเรียกขับตุ๊กตึงปุ๊กกาลายปล่อยก็มันเลยตาหลอดลักปล่อยออกลงตลอด ใจวันวันโดนโกงเดียวไม่ใช่ว่าเอาเป็นนักเลงเอาหัวหางเลี้ยว วางพวกอำนาจอยากเป็นนักนาเสด็จได้แหงได้หาตุ๊กได้กินนาจีนนาเสื้อตุ๊กปังนาบอกแม่ตุ๊กบ่ได้นุ่งได้ย่องตุ๊กพี่ตุ๊กน้องเขาก็ท้องบ่ขาดตุ๊กก็มีเกิดย่ำแหลมตุ๊กบางตีคำเอาไว้ใจ บอกว่าลาพรเพื่อนเดียวหมู่สูงเข้ามากันชูกันและผีกันใหญ่เข้ามากันอีกติ้งไล่เป็นที่ส่วนสี่เฮนามีใจใครล้นตัวตื่นกันเลยใจตื่นพร้อมหาจับใส่ขยับรถมาเลยโซ่มาพูดมาขาด ขอแจ้งด้วยครับขอกันมาเด้อนะครับมาถึงแล้วจับจองที่นั่งได้นะครับจับจองที่นั่งได้มาแล้ว มาเดียวกุมบาลามาดึงวงหลวงทรงพระกวนปัญญาแผ่เด่นรักนาอำนาจเขาเป็นของตนภูบาบารมีทางพระวัติสิริยศสักเกตาโยมาลาตาเสริมบารมีกับเจ้าภูบาได้มากันมาเกิดแก่ มีตั้งเจ้ามาสร้างวัดสร้าง
ครูบาเจ้าเพื่อจะวิ่งผ่านทางนะครับนำทางกับทุกคนเป็นทางพระครูบาเจ้าเป็นเมื่อนะครับเอาลงมือไว้ขาแต่ป้ายไว้ขากราบอารัธนาพระครูบาเจ้าเพื่อจะวิ่งผ่านทางธรรมอย่างวัดบ้านเป็นใจนครลำปางนะครับ ส่งมาบ้านบ้านดนลงเจ้าวังวันบนนะคะจังหวัดเอา ทุกท่านมาลงมือและเปิดเผยอาลักษณ์พระครูบาเจ้านะครับในขึ้นยังที่ขาของธรรมหรือวัดจะมีบ้านยังใจในนี้นะครับ สาธุสาธุทุกคนตั้งลงเริ่มตั้งลงเริ่มตั้งลงแต่ไม่ได้ขาดการในบารมีในพระครูบาเจ้าสุดที่เราทำพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระบรมโยน้องแก้มตัวดีน้องเป็นจิตนำไว้บรรดาของคนที่บรรดาทั้งหลายกราบแจ่มใสไปสายยังตนมาปฏิธรรมแห่งยังนครรัตนาลำปางแห่งนี้เราเป็นตนเป็นตนธรรมท่านเป็นโต๊ะองค์แห่งนครลำปางกับเรานะครับ ส
ได้เข้ากราบคารวะในกราบนมัสการในพระมหาเถรานุเถระซึ่งในวันนี้ได้กราบในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูมาทำการที่ลงหรือว่าครูบาบางทีพระศรีบางรูอันเป็นคนเข้าองค์แก่อันเป็นคนมงคลที่พระครูบาเจ้าได้กราบไหว้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์โปรดมาเป็นตั้งคงอธิษฐานจิตนะครับในการเสริมพลังเสริมบารมีเรื่องการพระครูบาเจ้าเกียรติยศโปรดพระประโยชน์เราจะเสริมศรัทธาสาธุชนในวันนี้ วันนี้ครับไม่เป็นไรมีของปลอดตัวนึงนี่มันต้องขยับในเบื้องต้นน้ำเข้ากับผมของพระอนุญาตพระราชทานทั้งพระคุณเจ้าที่ได้กราบพระราชทานที่บนที่ได้มาเจริญพระมงคลโอกาสสืบชะตาหลวงในครั้งนี้นะครับเบื้องต้นยังขออนุญาตนะครับจะมาเข้ากราบผู้ที่ตาในอายุพระมงคลในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเราจะรอในพิธีก่อนว่าในพิธีแล้วนะครับจึงจะขออนุญาตพระสงฆ์นั้นนะครับได้เข้าผู้ที่ตาตามคำรับนะครับในโอกาสนี้ว่าด้วยผลระยะเวลาผลการรับเวลาของเรามีการจำกัดพอสมควรนะครับดังนั้นต้องขออนุญาตนะครับพระสงฆ์ที่มาร่วมพิธีทุกรูปนะครับที่จะได้เข้าอนุโมทนาเข้าด่านผู้ที่ตานะครับได้รอสักครู่หนึ่งนะครับได้รอหลังจากที่เราได้สืบชะตาแล้วนะครับเจ้าพี่ร่วมก็อธิบายกันนะครับพระพระตะโพนนะครับต้องกราบขออนุญาตนะครับพระเจ้าพระโตนะครับที่เดินทางนะครับมาร่วมเจริญพระมงคลโบราณคานะครับในพระบาเจ้าเกียรติยศสมบัติปัญโยในครั้งนี้ทุกรูปนะครับณเวลานี้ขออนุญาตนะครับยังเข้าผู้ที่ตาเชื่อนะครับจะรอสักคำก่อนนะครับรอด้วยเสร็จพิธีคือโบราณคาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ผ่านเนี่ยเราเรียนว่าตอนนี้พระมหาเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระครูบาเจ้าวัดตั้งแก่นใจพระเจ้าฝนหลวงสิริเรืองแก้วนี้นะครับได้เดินทางมานั่งรอเรียนเรื่องพิธีเจริญพระมงคลสืบโบราณตาหลวงนะครับเรื่องวันนี้นะครับถือว่าประธานสาธุชนพ่อแม่พี่น้องพุทธบริษัททุกท่านทุกคนต่างได้มาร่วมกันกราบไหว้วันตาได้กราบพุทธิตาสักการะนะครับเพื่อในการวาระมงคลการเจริญอายุวัฒนมงคลพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระมหาปัญโย
ในโอกาสท่านเวลานี้นะครับพระครูบาเจ้าเกียรติยศโทมัปัญโยนะครับได้เข้ากราบทุกิตาสักการะนะครับไปพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันมีพระมหาเถราลูกเถระพระเจ้าพระสงฆ์นะครับที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์สืบโบราณตาหลวงในโอกาสเจริญชุพัฒนมงคลพระครูบาเจ้าเกียรติยศโทมัปัญโยในครั้งนี้นะครับในเวลา 9:49 นาทีเป็นประมาณนะครับ เราจะได้เริ่มพิธีอันเป็นมงคลตามลำดับในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้เป็นประธานพร้อมกับทั้งนะครับในมหารัตนอุบาสิกานะครับคุณแม่พรเพ็ญเดชวิไลศรีบริษัทค้าน้ำมันประมงไทยนะครับ2003จำกัดซึ่งคุณแม่เป็นประธานกรรมการผู้บริหารเป็นมหารัตนอุบาสิกาผู้ค้ำชูดูแลพระพุทธศาสนาตลอดจนถึงเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับพระครูบาเจ้าเกียรติยศโทมัปัญโยนะครับในการรับการอันเป็นมงคลนี้เราสังคมต้องกราบในเมตตาบารมีธรรมกับพระรัตนาในพระมหาเถราทุกเถระทุกรูปนะครับในครั้งนี้ได้รับเมตตาในพระเทพเวทีนะครับเจ้าคณะภาค6วัดสังเวชวิทยารามนะครับในเมตตาบารมีธรรมท่านเจ้าคุณกินดารัตนาพรนะครับเจ้าคณะจังหวัดลำปางพระพระแก้วดอนเต้าหูชัย ปิดหน้ามาเลยกัน เรามีสุดที่ทำมั่นที่ว่านะครับรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดพระโพธิ์ชัยข้าพระครูวิทิตโพลการนะครับเจ้าคณะอำเภอแก่วงวัดตรงตั้งเดชชัยนะครับตลอดจนถึงพระมหาเถราลูกเถระในพ่อแม่ครูบาอาจารย์แห่งพระครูบาเจ้าเกียรติยศโทมัปัญโยนะครับมีหัวข้อท่านพระครูวรธรรมอภิรมย์ครูบาเจ้าทรงกินวัดศรีบรรยุนะครับท่านพระครูสุนทรอัศการวัดพระพุทธบาทอาแรมท่านพระครูสุเกศรัตนารุลักษณ์วัดนาแก้วตะวันตกท่านพระครูปรัชโพธิวรวัฒน์ถาวรนะครับวัดศรีพรเพ็ญวาตยารามท่านพระครูวิจารณ์พัฒนกิจนะครับเจ้าคณะอำเภอสงขลาวัดอัจจัวนะครับและพระครูมาวัดไทยสามัคคีพระเจ้าชันใจจากวัดป่าและขอท่านพระครูปัญญาพนาลักษ์วัดแห่งใต้นะครับกราบในเมตตาบารมีธรรมท่านเป็นตนยกกราบท่านเป็นโตท่านดวงจิตภาวนาในการเสริมพลังเสริมบารมีเสริมดวงชะตาเรื่องพระครูบาเจ้าเกียรติยศโทมัปัญโยในครั้งนี้นะครับครั้งนี้นะครับต้องกราบยินดีต้อนรับนะครับกับศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนนะครับในโอกาสนี้นะครับในพระครูบาเจ้าเกียรติยศโทมัปัญโยได้เข้ากราบคารวะในเมตตาบารมีธรรมแห่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพระครูบาเจ้าทรงกินครูบาศรีลงยุนะครับตนวิสิพระครูบาเจ้าได้ทำให้เคารพนับถือตนนับถือเป็นครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับถือว่าเป็นตุ้งวุ้ยที่ได้มาอำนวยเป็นพรให้กับทุกลูกทุกหลานนะครับการไปปาร่มแห่งพระครูบาเจ้าทั้งสองนะครับผลดีผลงามผลกราบไหว้ของคนและเทวดาทั้งหลาย
ครับยินดีต้อนรับนะครับศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทตลอดจนถึงศรัทธาสาธุชนพ่อแม่พี่น้องตั้งใจตั้งใจลูกศิษย์พระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับขอยินดีต้อนรับนะครับคุณแม่ทำเรียนเรียนที่ไรศรีนะครับของครอบครัวนะครับพร้อมตลอดจนถึงด้วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับวันนี้นะครับท่านร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าผู้บุญผู้บารมีนะครับคุณธนพรศรีวิราชนะครับได้โปรดเป็นประธานร่วมในครั้งนี้นะครับตลอดจนถึงนะครับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนศรัทธาสาธุชนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ซึ่งเรากับผมนะครับอาจจะชื่อรายนามท่านทุกคนประคบทวดประกาศใดนะครับต้องการขอมาอภัยโดยทุกท่านทุกคนนั้นที่มาในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยนะครับเจ้าต่างหากสามารถในมันมาได้ว่าต้องการนี่เลยต้องหลังเนี่ยกับในเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาพรวัดพระแก้วดอนเต้าอินทรารามเจ้าคณะจังหวัดลำปางกับในเมตตาบารมีธรรมท่านเจ้าคุณนาวินทุนวิธรรมพิราชรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดต้นสมุทรไทยนะครับกับในเมตตาบารมีธรรมที่ได้เดินทางมาพุทธิตานะครับตลอดถึงได้มาเป็นดูงานในทุกงานนะครับซึ่งพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยถือว่าเป็นพระลูกศิษย์พระลูกพระหลานนะครับในการปกครองตลอดจนถึงอยู่ในอำนาจของพระเดชและเป็นอำนาจของพระคุณนะครับของหลวงพ่อทั้งสองตัวเองจะให้คนเดียวเฉพาะ2กิโลเมตรมาตัวคุณต้องหาตัวคุณด้วยเลยพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมงานนะครับหากทั้งคนนี้นะครับเจ้าที่ได้เต็มจำนวนของการรองรับของศรัทธาพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับท่านว่าวิหารของธรรมนะครับก็ยังมีเก้าอี้นะครับอยู่ในพลังหัดเต็นท์ที่ลูกค้าทุกคนนั้นนะครับสามารถนั่งรองรับนะครับในงานรอบพิธีซึ่งโบราณการหลวงที่ได้นะครับยับผมพูดยับของเรียบเลยกับในเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่นะครับพระพระครูสุเกศวัฒนานุรักษ์วัดนาแก้วตะวันโต๊ะนะครับอันเป็นตนสิ่งตนธรรมโต๊ะกราบไหว้บรรดาของพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยได้มาพุทธิตาตลอดจนถึงนะครับเอ็นดูผลงานของตุลูกตุหลานได้มาร่วมสืบโบราณชะตานะครับเป็นมงคลอายุมันนี้สีแดงค่ะวันนี้ครูมาวิทยาวัตรสีแดงอยู่นะครับเดี๋ยวขึ้นไป2ตัวครับตรงนี้นะครับขึ้นไป2ตัวขึ้นมา2ตัวครับ
你送多呀？给他了，给他弄。我这。 ซึ่งตามลำดับนี้นะครับเดี๋ยวเรารอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เริ่มไปพิธีอันเป็นมงคลนะครับคือพิธีสืบโบราณชะตาอันเป็นมงคลในวาระนะครับพุทธิตาสักการะอายุวัฒนะมงคล31 ปีพระครูบาเจ้าเกียรติยศหลวงพ่อปัญโยเจ้าอาวาสวัดบ้านแก่นใจพระเจ้าตนหลวงเดียงแก้วอันเป็นตนบุญศรีนครลำปางในขณะนี้นะครับกราบเมตตาบารมีธรรมพระมหาเถระลูกเถระนะครับที่ได้รับพระราชทานนิมนต์ได้ขึ้นสู่ธรรมะของเราจนถึงที่รับการส่งนะครับทดสอบครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องของสถานที่นะครับนอกตั้งเต้นนะครับเต้นพิธีหลวงนะครับขอออกไปออกสถานสามารถไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็ไปนั่งมีเต้นหลวงได้นะครับนอกตั้งพื้นหอคำนะครับตั้งพื้นหอคำนี่เราค่อนข้างจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้น้องก็ขอขยับขยายนะครับในนามศิษยานุศิษย์ของท่านครูบาเจ้าเกียรติยศพงษ์ปัญโยวันนี้เราเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านครูบานะครับเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับมีอย่างที่ช่วยเหลือกันได้นะครับเขาไปช่วยเหลือกันนะครับสิ่งไหนนะครับที่คณะกรรมการได้บอกได้แจ้งประกอบมือเคารพนะครับเคารพกับกฎกติกาเนาะเนื่องจากว่าเราจัดงานนะครับจัดงานค่อนข้างใหญ่นะครับก็จะอาจจะมีปัญหานะครับเรื่องที่จอดรถจอดลาเรื่องสถานที่นะครับอย่าลืมว่าของท่านทั้งหลายนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านครูบาเจ้าเกียรติยศพงษ์ปัญโยกันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นมีอย่างที่ช่วยเหลือกันได้นะครับก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ ครับเส้นโรงทานนะครับจะเป็นเส้นสีน้ำเงินที่อยู่ตั้งหน้านะครับแล้วก็ทางไปก็จะเป็นเส้นของสปกนะครับสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ทางไปก็จะเป็นเส้นของปศุสัตว์นะครับวันนี้มีมอบโคนะครับมอบโคจำนวน3 ตัวนะครับเพื่อกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในตำบลนายางของเรานะครับแล้วก็ข้างหอคำหลวงนะครับก็จะเป็นกรมประมงนะครับวันนี้ได้นำลูกป่านะครับปันป่ามาแจกนะครับเพื่อกับพี่น้องนะครับในตำบลนายางเนาะแล้วก็ปล่อยนะครับปล่อยที่สร้างของท่านครูบาเกมนี่แห่งส่วนหนึ่งนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับห้องน้ำของเราวันนี้เรามีรถห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังหอคำหลวงนะหอคำหลวงนี่นะครับแล้วก็จะมีที่ลานนะครับลานพระเจ้าตนหลวงลานพระเจ้าตนหลวงนะครับแห่ง1 จุดเนาะแล้วก็จะมีห้องน้ำสีเขียวนะครับแห่ง2 จุดเนาะนะครับจะอยู่รอบๆนะครับบริเวณพิธีครับก็กำนันนะครับถูกจินได้มากระซิบแจ้งเนาะวันนี้อาจจะฟอร์มไม่ออกนะครับตำบลนายางเนาะนำโดยพ่อผู้ใหญ่บัญชานะครับเป็นเจ้าเก้าเจ้าสถา
พ่อแม่พี่น้องตำบลนายางเอาเนอร์นะครับเป็นเจ้าภาพที่ดีช่วยกันดูแลแขกนะครับผู้มีเกียรติที่เพิ่นมาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดเนาะนะครับช่วยแนะนำสถานที่นะครับช่วยบอกช่วยกล่าว ครับ คนไทย ขอ นี่ อนุญาตนะครับครับในโอกาสทุกคนนี้นะครับในศรัทธาสาธุชนพ่อแม่พี่น้องสันติบาลอันเป็นอุปถากอุปถัมภ์ในพระครูบาเจ้าเกียรติยศโทมัปัญโยอันเป็นต้นลูกศิษย์พระพุทโธตนพันเท่าอันเป็นตนดีตนงามตนที่สักการะกราบไหว้ของคนเทวดาทั้งหลายซึ่งในโอกาสนี้ในเมตตาปรมีธรรมแห่งพระเจ้าพระสงฆ์อันมีพระมหาเถรานุเถระได้กราบในเมตตาปรมีธรรมเจ้าพระคุณนะครับประเทศเวทีตลอดจนถึงเจ้าคุณก็จินดารัตนาพรนะครับเจ้าคณะจังหวัดลำปางก็ได้เมตตามาเป็นส่วนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระครูบาเจ้าเกียรติยศสุภาพปัญโยนะครับก็ต้องแต่นั้นนะครับกราบอาธรรมไปสาพระมหาเถรานุเถระทั้งจังหวัดลำปางตลอดจนถึงจังหวัดน่านจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนและจังหวัดอื่นๆนะครับที่ได้กราบไหว้บูชาอาเสด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระครูบาเจ้านะครับในครั้งนี้ตัวเองขอยินดีต้อนรับนะครับเป็นทางคุณแม่พรเพ็ญเดชวิไลศรีนะครับคุณแม่เป็นสะพานบุญคุณแม่เป็นโยมอุปถัมภ์อุปถากเป็นผู้คำชูดูแลพระพุทธศาสนาตลอดจนถึงเป็นผู้ดูแลพระแก่นใจเป็นผู้อุปถากพระครูบาเจ้าเกียรติยศของพระปัญโยในทุกครั้งนะครับไม่ว่าพระครูบาเจ้าจะเดินทางไปทางใดร่วมกินร่วมตามร่วมปั้นร่วมแปลงร่วมตบร่วมแต่งร่วมแปลงร่วมสร้างความแก่นใจแห่งนี้เพื่อได้การปลูกรุ่งเรืองแม้พระเจ้าหลวงองค์งามสง่าตั้งไว้ยังเป็นผลบุญแห่งนครลำปางนะครับขออนุโมทนานะครับคุณพ่อวัฒนาปีละสุภการคุณแม่วิมลรัตน์ปีละสุภการนะครับที่ได้ร่วมทับจัดแจงร่วมกินร่วมตามในงานถวายเป็นเจ้าภาพสังฆทานในโอกาสนี้ขออนุโมทนาบุญนะครับกับบุญสมบัติชูแจ่มนะครับบุญพิมพันธ์ชูแจ่มนะครับคุณแม่พระสัมมาพระรังสีกูลนะครับทางท่านนะครับรังสีพงศ์ปริยัตินะครับคุณจิตติท่านโสภาพันธ์นะครับคุณกัลยาลักษณ์โสภาพันธ์คุณกัญญสิทธิ์โสภาพันธ์คุณพระนักเอกคุณพระนครโสภาพันธ์นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพสังฆทานหลวงนะครับในโอกาสนี้คุณดาชัยเอกปัตภีนะครับร่วมรับเป็นเจ้าภาพถวายสังฆทานคุณวิทยานะครับกรพันธ์คุณสิดาพรทัศน์พิษนะครับคุณดวงใจโคกแก้วคุณเพียงใจจึงวงไพบูลย์นะครับและอีกหลายท่านหลายคนนะครับที่ก็กับผมจะค่อยๆนะครับต้องรับคำดาในรายนามอันเป็นมงคลของทุกท่านตามลำดับต่อไปนะครับ ซึ่งพระครูบาเจ้าเกียรติยศโทมัปัญโยนะครับถือว่าได้เป็นสะพานบุญเพื่อครับพุทธบริษัทศรัทธาสาธุชนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนได้ร่วมกิจร่วมทานได้ร่วมสร้างร่วมแบ่งยังวัดบ้านเกียรติใจพระเจ้าหลวงสรีเรียนแก้วถือว่าเป็นตนบุญของนครลำปางในปัจจุบันยุคนะครับ
ที่ได้ดูแลคำอยู่ดูแลพระพุทธศาสนาก็คอยดูแลยังวัดป่าอารามยังวัดบ้านแก่นใจนี้ก็ได้การปลูกลูกเรืองซึ่งในครั้งนี้มีคุณแม่พรเพียรเดชพิไลศรีนะครับรับมาเป็นประธานบุญอุปถัมภ์พระครูบาเจ้ามาโดยตลอดครูบาเจ้าจะขึ้นสร้างขึ้นแปลงจะขึ้นสร้างขึ้นแต่งทันใดคุณแม่พรเพียรเดชพิไลศรีน้องกำลังศรัทธาสาธุชนกันได้ท่านหลายคนก็ได้มาร่วมไปร่วมแต่งทุกบ้านป่าอารามบ้านแห่งใจนี้ก็ได้จัดปลูกลูกเรืองรวมไปถึงนะครับศรัทธาสาธุชนพ่อแม่พี่น้องหลายท่านหลายคนก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ในพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยเนื่องด้วยว่าพระอาจารย์หรือว่าพระครูบาเจ้าของเรานั้นได้ช่วยคือกำลังใจได้ช่วยคือทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดจนถึงด้วยครอบครัวของหลายท่านหลายคนก็ได้พ้นชีวิตพ้นจากอุปสรรคก็ได้ไปก็ได้แปลงนะครับและท่านหลายคนนะครับเพิ่งเข้าได้พึ่งบารมีเป็นพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยทั้งนะครับได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ฟื้นฟูฐานะบางท่านบางคนนะครับมีอุปสรรคปัญหาติดขัดนะครับพัดสนต่างๆในวาระต่างๆพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยมาได้ตีเจ้าของทางเพื่อหนทางทำเป็นข้องทำเป็นรูหนทางเป็นลำทางไม่เห็นความแสงสว่างเพื่อทำทางสาธุชนทั้งหลายนะครับอนุโมทนาบุญนะครับไปทางคุณพ่อเสงี่ยมคุณแม่น้อยมาทับถูกนะครับโฮมไผ่เจ๊น้อยนะครับรับเป็นประธานบุญร่วมนะครับคุณคณกรคุณแม่พรกมลการยานาที่สีขาวนะครับตอนิมัสลาทองนะครับรับมาเป็นลูกเล็กลูกหารับมาเป็นคนบุญคุณพันธะประธานจากพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยมาโดยตลอดคุณแม่ศิวัตเจ้าใสนะครับในที่เรารู้จักคำพรผ้าใบนะครับรับมาเป็นโยมประธานคุณพันธะพระครูบาเจ้าท่านอาจารย์กีตัดนะครับจุกเอ็กพระครูบาเจ้าจุกนะครับจะได้เข้ามากราบในเมตตาบารมีธรรมนำของบุญแห่งล้างแร่นครลำปางแห่งนี้นะครับท่านใดมีความเดือดร้อนใจปัสสบายอกปัสสบายใจก็มีพระครูบาเจ้าพระครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยอันเป็นลูกศิษย์พระพุทธโธได้มานะครับปัดเป่าซึ่งอุปสรรคปัญหาถ้าได้มีช่องทางเสียงสว่างเพราะว่าจะเป็นบางท่านบางคนเขารู้จักว่าจะไปก็หาที่ปรึกษาสงบสงบทางใจสักใจนะครับก็ได้มากราบไหว้ขอพรบารมีธรรมเพิ่มบารมีธรรมให้พระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยณที่นี้ได้ช่วยเหลือนะครับครอบครัวได้เข้านะครับคุณประสงค์คุณสิโรรัตน์คุณสักการินคุณพิชยาคุณพระพัฒวันนะครับซึ่งได้เป็นโยมพระธรรมพระธาตุนะครับอันมีคุณพ่อพิชาคุณแม่กำพานะครับตั้งบางศรีนะครับ
ทางหลวงนี้นะครับทางรถที่รับรองอาจจะติดแล้วนะครับขอเชิญนักทานพ่อแม่พี่น้องของเราที่จะได้ร่วมพิธีสืบชะตาดีของนะครับบริเวณด้านล่างนะครับที่เน้นพิธีนะครับยังสามารถรองรับนะครับมีเก้าอี้รับรองเพื่อทุกท่านทุกคนได้อยู่นะครับดังนั้นนะครับด้านบนนี้นะครับขออนุญาตนะครับจำนวนนะครับเอาไว้เพื่อทำตามท่านประธานตลอดจนถึงคณะนะครับที่กำลังเดินทางในวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมพุทธิตาสักการะนะครับก็ได้นำนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมาเคารพพุทธิตาสักการะเพราะว่าจะเป็นดังท่านนะครับนำลงทานมาร่วมนะครับดังท่านนะครับก็มีการฟ้อนการรำนะครับบางท่านมาด้วยจิตด้วยใจด้วยข้อตอบต่อไปนะครับในโอกาสนี้ในเวลาอันเหมาะสมเปิดควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้เริ่มพิธีอันเป็นมงคลนี้นะครับแต่ลำดับอันเป็นมงคลต่อไปณเวลานี้นะครับขออนุญาตนะครับเพื่อนำเครื่องเสียงพระแห่ปีพาดต่างๆนะครับจังก้อนงานความรวมถึงจังปีจังกอขออนุญาตได้ยุติองค์ลงวางจะปีเสร็จซอจะดูระยะปีต้นก่อนนะครับเนื่องด้วยว่าเราจะได้เริ่มพิธีอันเป็นมงคลตามลำดับด้วยว่าในครั้งนี้นะครับท่านร้อยเอกธรรมนัฐ พรหมเผ่านะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังเดินทางมาท่านนั้นบอกว่าในครั้งนี้พระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมประโยคคือประธานดังนั้นนะครับจึงให้พระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมประโยคได้ดำเนินการศาสนพิธีไปเลยนะครับโดยมีคุณแม่พรเพ็ญเกศวิไลศรีอันเป็นบารมี
ผู้คนแห่งพระบาทเจ้าเกียรติในเรื่องของพระประโยชน์ได้ดำเนินการงานไปเลยนะครับซึ่งทุกท่านนั้นในครั้งนี้ถือว่าเป็นประธานถือว่าเป็นตนพระอุปถัมภ์อุปถาในพระบาทเจ้าเกียรติในเรื่องของพระประโยชน์ร่วมกันทุกท่านถือว่าเป็นลูกศิษย์แห่งพระปัญโยนะครับในโอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านอยู่ในอาการอันสำรวมตั้งจิตนิสัยตั้งใจขึ้นมั่นโปรดอยู่นะครับในที่นั่งรับรองของแต่ละท่านในโอกาสนี้เราจะได้ดำเนินในพิธีการอันเป็นมงคลเบื้องต้นนั้นเราจะได้ไหว้พระรัตนตรัยรับศีลตามลำดับจากนั้นพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อนุโมทนาตลอดจนถึงนะครับจะได้เจริญพุทธมนต์สืบโหราชตาอันเป็นมงคลในโอกาสพุทธิตาสักการะอายุวัฒนมงคล31 ปีพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยอันเป็นตนบุญแห่งล้านนาแห่งนครลำปางแห่งนี้เดี๋ยวเปิ่นจะถวายกล้วยเดือดด้วยผมครับเอาไปกล้วยสักการะนี่ก็ไปหูแหวนนี่เดี๋ยวเขาจะได้อยู่คนไหลเนาะเดี๋ยวอันนี้กล้วยสักการะ เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมนะครับในโอกาสนี้เกล้ากระผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณแม่พรเพ็ญเดชวิไลศรีรัตนมหาอุบาสิกาผู้อุปถาอุปถัมภ์นะครับวัดปั้นแก่นใจพระเจ้าตนหลวงสรีเรียนแก้วได้เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญท่านนะครับ วันนี้นั่น โอ้ลวกไข่ มื้อฉมังมื้อนะครับ ขออนุญาตนะครับจากปีจากตอนะครับจากดุริยะตนผีได้ยุติลงมาก่อนนะครับ ได้ฟังไลฟ์สดไอ้หน่อย ได้ปุ๊บตีปุ่น ที่ทำเจ็บ ทุกท่านโปรดพนมมือนะครับและหลังจากที่คุณแม่นะครับได้ทำการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วนะครับคุณแม่จะได้ประเคนทำข้าวตอกดอกไม้ก็ไปพระเดชพระคุณนะครับพระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนะครับในเมตตาปรมีธรรมอันเป็นผลประทานในโอกาสนี้นะครับครับเป็นเชิญท่านที่นั่งรับรองนะครับ โอกาสนี้เติมเวลาอันเหมาะสมเปิดควรทุกท่านทุกคนพานมมือกราบไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกันกราบหนึ่ง ของผม กราบสอง 89 กราบสาม 30 45 อิ 03 มินาสักการะนาพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสักการะนาธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสักการะนาสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัม
สวะคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมัจยังพันเตติสักรังเนนะสะหะปัญญศีรานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตติสรณเนนะสหะปัญญศีรานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตติสรณเนนะสหะปัญญศีรานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธิยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ธุเยนะโภคสัมปทาสาธุเยนะทิพุติยันติตัสมาสีลังปิโสทัจเจสาธุสาธุสาธุลำดับต่อไปจะได้เป็นการจุดเทียนในมงคลต่างๆเป็นเทียนมงคลที่พระครูบาเจ้าตั้งแก่ใจพระเจ้าหลวงสมิเรียงแก้วพระครูบาเจ้าเจ้าพิยศภูมิปัญโยได้จัดสร้างจัดแปลงตามตำรับตำนาอันเป็นที่กราบไหว้ของคนและเทวดาทั้งหลายมีทั้งเทียนใจมีทั้งเทียนมงคลต่างๆซึ่งเทียนเหล่านี้พระครูบาเจ้าเกียรติยศภูมิปัญโยได้สีได้จัดได้แปลงตามที่ได้ไปรับไปเรียนมาเพื่อศรัทธาสาธุชนเพื่อตังปอกออกได้ออกศรัทธาตลอดจนถึงลูกศิษย์ลูกหาได้อยู่ดีกินหลับได้อยู่สบายดีได้มีอายุตีคาการะได้อุปถัมภ์ดูแลพระพุทธศาสนาอย่างบังตั้งแก่นใจพระเจ้าตุลหลวงสวีเยี่ยมแก้วไปรับครูบาเจ้าเกียรติยศภูมิปัญโยต่อไปเทียนเหล่านี้ถือว่าเป็นเทียนมงคลอันยิ่งที่พระครูบาเจ้าเกียรติยศภูมิปัญโยได้จัดสร้างจัดแปลงได้สีเอาบารมีธรรมแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเสกลงไปเลยยังปั้นเป็นเทียนขึ้นมาเพื่อศรัทธาสาธุชนได้พบกับแสงสว่างตลอดจนถึงได้มีความสำเร็จในชีวิตเพื่อนกันทุกผู้ทุกคนนะครับกับเดี๋ยวนี้ผมจะได้ขอเรียนเชิญท่านที่มีรายชื่อนะครับท่านเป็นนามมงคลดังต่อไปนี้เป็นตัวแทนของทุกท่านทุกคนในรอบจุดเทียนมงคลนะครับซึ่งในโอกาสอันเป็นมงคลนี้มหารัตนอุบาสกมหารัตนอุบาสิกาผู้ค้ำชูดูแลพระพุทธศาสนาอันมีมหาศรัทธาอุปถัมภ์ใหญ่นะครับองค์หลวงเสา100 ต้นท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์พร้อมกับทั้งผู้บุญผู้บารมีคุณธนพรศรีวิราชนะครับโปรดเป็นประธานร่วมในครั้งนี้นะครับในโอกาสนี้เรากระผมขอเรียนเชิญคุณแม่พรเพียรเดชวิไลศรีได้เป็นปฐมมงคลแห่งเจ้าภาพในการจุดเทียนมงคลที่หน้าโต๊ะปู่บูชานะครับขอเรียนเชิญคุณแม่นะครับในโอกาสนี้เจ้าศรัทธามหาอุบาสกมหาอุบาสิกาจะได้จุดเตรียมเท่าอายุวัฒนมงคลแห่งพระครูบา32 เล่มเทียนเหล่านี้ถือว่าเป็นเทียนสืบโบราณตาเป็นเทียนมงคลอันยิ่งนะครับที่มีอัคระเลขบนยันที่พระครูบาเจ้าได้ไปรับเรียนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางคำดวงชะตาปุญญาทั้งพระครูบาเจ้าตลอดจนถึงลูกศิษย์ลูกหานะครับขอโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณสุดาภาคุณชุดาภานะครับปาระเจเลนะครับอันเป็นโยมแม่ของพระครูบาเจ้านะครับได้จุดเทียนมงคลเล่นต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณพ่ออุเทนทิศศรีบุตรนะครับเป็นพ่อแห่งพระครูบาเจ้านะครับได้เป็นผู้จุดเทียนอันเป็นมงคลนี้คือลูกๆนะครับจะได้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอเรียนเชิญครับขออนุญาตนะครับขอเรียนเชิญ
ทางครอบครัวนะครับของคุณแม่พรเพียรเดชวิไลศรีนะ ล ค ง รับในร ล อบ ง จุดเทียนมงคลครั้งนี้นะครับ คอยหลังอยู่ทั้งหลังหน่อย ขอเรียนเชิญคุณแม่นภา บังหน้า พักติยโชตนะครับในรอบจุดเทียนมงคลนะครับ มีการที่สลาย ขอเรียนเชิญคุณประภาวันวิราวันนะครับในรอบจุดเทียนมงคลในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณรังสีโพงปริยัตินะครับ ได้ร่วมจุดเทียนมงคลนะครับ ขอเรียนเชิญคุณธนพรการจนะวิสิทธผลนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลในครั้งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากอีกท่านหนึ่งนะครับ เจ้าของบริษัทฉลากทองนะครับแม่ครัวฉลากทองนะครับ ที่ทุกท่านทุกคนได้รู้จักกันดีนะครับ ขอเรียนเชิญแม่เลี้ยงบัวคำนาคเศร้านะครับ บริษัทเกษตรโชคจำกัดนะครับอันเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากอีกท่านหนึ่งนะครับในวัดบ้านแก่นใจนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณพ่อเสงี่ยมบรรณปลูกนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลในครั้งนี้ ซึ่งถือว่านะครับเป็นผู้บุญผู้บารมีแห่งพระครูบาเจ้านะครับบริษัทโอไข่เจ๊น้อยมาร์เก็ตฟู้ดนะครับพระครูบาเจ้ามีการร่วมเขียนร่วมตามนะครับตั้งก็เคยได้ลดได้ละในพระครูบาเจ้ามาโดยตลอดนะครับขอเรียนเชิญพ่อเลี้ยงประเสริฐนะครับลำปางไพศาลนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลนะครับเจริญอายุวัฒนมงคลพระครูบาเจ้านะครับทุกท่านทุกคนนั้นนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของศรัทธาสาธุชนทุกท่านเป็นลูกศิษย์พระครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยทุกท่านนะครับในการจุดเทียนมงคลในครั้งนี้ขอเรียนเชิญคุณสมคิดนะครับจากบริษัทลำปางไพศาลนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลนะครับขอเรียนเชิญคุณทิติวัฒน์ป้องวรรณกุลนะครับกรรมการและผู้จัดการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทยนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลนะครับอายุวัฒนมงคลในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณสิโรรัตน์แรกเข้านะครับอันเป็นลูกศิษย์แห่งพระครูบาเจ้าเกียรติยศนะครับมาโดยตลอดได้เพิ่มไปบุญนะครับครับซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของพ่อเลี้ยงปรีชาคุณแม่คำพาตะรังสีนะครับซึ่งพระครูบาเจ้าได้ไปช่วยเหลือนะครับได้ไปเป็นพระครูบาเพื่อกับทางครอบครัวนะครับจนได้ขายที่ดินจำนวน160 ล้านบาทนะครับถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับที่พ่อเลี้ยงตลอดจนถึงพระครูบาได้ร่วมกันสร้างกันแปลงกันไปได้มาช่วยกันกำจูดูแลพระพุทธศาสนาวัดก็เปิดบ้านก็เปิดวัดอันนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่สำคัญซึ่งลูกศิษย์ลูกหาของพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามากราบสักการะขอพรขอเรียนเชิญนะครับ
คุณพิมพันธ์ชูแจ่มนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลในครั้งนี้ขอเรียนเชิญคุณพ่อวัฒนาวีระสุภการนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลในครั้งนี้เลยนะครับขอเรียนเชิญคุณชมนาถอย่างเจริญนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณทรงธรรมเกิดแก่นนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลนะครับขอเรียนเชิญคุณสุเมธศรีเมืองนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลนะครับขอเรียนเชิญคุณชีวินนิมิตเลิศนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลนะครับขอเรียนเชิญคุณอภิโทวังใดนะครับร่วมจุดเทียนมงคลนะครับขอเรียนเชิญคุณแม่มาลีสุวรรณราชตะมาลีนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลนะครับเป็นแก้วเป็นแสงให้กับพระครูบาเจ้าของเรานะครับ ซึ่งคุณแม่นั้นนับว่าเป็นเศรษฐีภาคตะวันออกนะครับมาช่วยครูบาเจ้าได้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดบ้านแก่นใจให้ได้การรุ่งเรืองนะครับขอเรียนเชิญทางตัวแทนของคุณแก้วนะครับทางปราสาททองโอสถนะครับครับขอเรียนเชิญทางตัวแทนของคุณแก้วนะครับปราสาททองโอสถนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลในครั้งนี้ครับซึ่งขออนุญาตมอบหมายให้ทางแม่ตุ๊กนะครับเป็นตัวแทนของทุกท่านทุกคนด้วยนะครับครับก็กล่าวกับผมนะครับขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทนิธิธรนะครับคุณรพัฒน์ธิตาจินตกานนท์นะครับผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพร้อมผู้บารมีนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีภูมิปัญญาคุณศรีวิไลนะครับนวัตกุลพิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนะครับและผู้บารมีในครั้งนี้นะครับร่วมจุดเทียนมงคลนะครับขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีนิคมคุณพิมลรัตน์เครือนพรัตน์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลครับ
ขอเรียนเชิญคุณแม่ศรีวันแก้วใสนะครับ ซึ่งคุณแม่ถือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์วัดบ้านกันใจมาโดยตลอดนะครับจากบริษัทผ้าใบกำธรจำกัดนะครับ ถือว่ามาช่วยงานวัดบ้านกันใจตลอดนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านพันตำรวจเอกสราวุฒิวะเทนะครับได้จุดเทียนมงคลนะครับ เป็นมงคลต่อพระครูบาในครั้งนี้นะครับ ครับในเมตตาปราโลกแห่งพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยนะครับขอเรียนเชิญคุณแม่แอมนะครับ เป็นมหาเจ้าสะกล้วยเศรษฐีอันเป็นเศรษฐีใหญ่แห่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับขอเรียนเชิญนะครับ ซึ่งพระครูบานะครับอาจจะจำชื่อจริงท่านมาได้นะครับโดยหลายท่านหลายคนนะครับขอเรียนเชิญคุณพรกมลการจนวิสิทธผลนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลในครั้งนี้นะครับ ขอเรียนเชิญคุณแม่อรไทยนะครับจากอำเภอแม่ทานะครับจังหวัดลำพูนนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลนะครับถือว่าเป็นโยมแม่นะครับที่พระครูบาเจ้าคือความเคารพรักเคารพนับถือนะครับ ขอเรียนเชิญทางผู้ตรวจการนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้เป็นตัวแทนของทุกท่านนะครับในการจุดเทียนมงคลในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านรองอธิบดีของกรมบัญชีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านกระผมนะครับขานตำแหน่งหรือว่าขานหน่วยงานผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับได้ร่วมจุดเทียนมงคลในครั้งนี้ครับ ข
อเรียนเชิญตัวแทนของพ่อเรียนปรีชาตั้งรังสีนะครับ อีกหนึ่งท่านครับเรียนเชิญหลานชายทุกท่านครับซึ่งพ่อเลี้ยงปรีชาตั้งรังสีนะครับได้กราบนิมนต์พระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยไปเหยียบที่ดินนะครับได้ขายที่ดิน160 ล้านบาทนะครับถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของครอบครัวตั้งรังสีนะครับยกยอไว้นะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีลูกศิษย์ลูกหาที่ประสบผลสำเร็จนะครับด้านธุรกิจตลอดจนถึงด้านกิจการต่างๆนะครับที่พระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยได้ไปช่วยนะครับหรือว่าได้ไปเพื่อกำลังใจนะครับทำเพื่อเกิดผลสำเร็จในกิจการตลอดถึงความปรารถนาต่างๆนะครับและ3 เล่มมงคลสุดท้ายนะครับเล่ากระผมนะครับขอกราบนมัสการนะครับไอเมตตาปรมีธรรมท่านพระครูปรัตโพธิวรวัฒน์วัดศรีพรเพ็ญมัตยารามได้จุดเทียนมงคลทั้ง3 เล่มนี้อันเป็นเทียนมงคลเพื่อกับพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยซึ่งตามลำดับนี้นะครับเดี๋ยวนะครับเราจะได้ร่วมกันรับในบารมีธรรมนะครับเจริญพุทธมนต์สืบโหราชตาร่วมกันอันเป็นมงคลอย่างยิ่งซึ่งในขณะนี้นะครับท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับใกล้ถึงนะครับอย่างวัดบ้านแก่นใจของเราน่าจะอีกประมาณ 2-3 นาทีนะครับถ้าท่านเดินทางมาถึงอย่างวัดบ้านแก่นชัยแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับเพื่อที่ได้ดำเนินพิธีอันเป็นมงคลนี้ให้สำเร็จลุล่วงและได้พร้อมเพรียงกันนะครับจากนั้นเมื่อเสร็จพิธีสืบโหราชตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจึงจะได้ไปร่วมกันปล่อยป่านะครับทางวัดบ้านแก่นใจพระเจ้าตุลหลวงสรีเดือนแก้วนะครับขอยินดีต้อนรับนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านร้อยเอกดร.ธรรมนัส พรหมเผ่านะครับพร้อมกับผู้บารมีนะครับในครั้งนี้นะครับมีคุณแม่พรเพ็ญเดชวิไลศรีนะครับได้เป็นตัวแทนของพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยได้ไปต้อนรับนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ท่านร้อยเอกดร.ธรรมพงษ์เผ่านะครับพร้อมกับผู้บารมีคุณธนพรสิงห์วิลาศนะครับ จะได้เดินทางมาร่วมมงคลในครั้งนี้ครับปล่อยป่ากันแล้วกัน เดี๋ยวก็ลงไปมานี่ก่อนซึ่งในการนี้นะครับท่านร้อยเอกดร.ธรรมพงษ์เผ่านะครับจะมาเป็นมหาศรัทธาอุปถัมภ์นะครับ ในองค์หลวงเสาร้อยต้นนะครับที่พระครูบาเจ้าเกียรติยศมหาปัญโยได้ร่วมกับศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนได้ร่วมกันพลิกปรับสร้างแปลงนะครับอย่างวิหารหลวงรัตติแห่งนี้คือเป็นวิหารคู่บุญคู่บารมีคือเป็นวิหารที่งดงามนะครับผู้ขับจันทนครลำพางของเราในโอกาสนี้นะครับขอเชิญท่านร้อยเอกดร.ธรรมพงษ์เผ่านะครับได้ขึ้นยังบนวิหารหลวงก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันได้ขึ้นมายังองค์หลวงทองคำนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมกันสืบโบราณชาติเป็นมงคลนี้นะครับ การเวลานั้นถือว่าเหมาะสมควรอย่างยิ่งพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยบอกว่าเจ้าเอาต่างเทียนเสร็จแล้วท่านธรรมนัสเดินทางมาถึงก็เป็นดังคำปราลบพระครูบาเจ้าอย่างแท้นะครับก็เป็นสิ่งแปลกที่อัศจรรย์ใจนะครับพระครูบาเจ้าได้ปราลบได้เกิดมาต้นเข้ากับผมพยายามจังหวใจว่าท่านจะมาถึงตามทำพิธีก่อนนะครับแต่พระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยบอกว่าถ้าตอนที่เราจุดเทียนเสร็จแล้วท่านร้อยเอกดร.ธรรมนัสก็มาถึงพอดี ก็เป็นดังที่พระครูบาได้ปราลบอย่างแท้จริงนะครับตอนที่พระครูบาตามหาเข้ากับผมที่จังหวัดเชียงใหม่พระครูบาเจ้าก็บอกกับผู้ศิษย์ว่าจะเจออาจารย์แทนคุณได้อย่างไรนะครับพระครูบาบอกว่าเดี๋ยวเราเดินครบวิหารเดี๋ยวเราเดินรอบเจดีย์หลวงครบถึงรอบก็จะเจอก็ปรากฏว่าเจอกันจริงๆนะครับก็เป็นที่อัศจรรย์ใจหลายครั้งนะครับที่เข้ากับผมได้สัมผัสมาหรือว่าพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยเป็นผู้ที่มีการตั้งภาวนานะครับตลอดจนถึงการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาโดยตลอดดังนั้นนะครับวาจาสิ่งที่ท่านกล่าวเอ่ยออกไปนะครับย่อมเป็นสิ่งที่ทุกท่านทุกคนนั้นสัมผัสได้รับรู้นะครับกับการที่พระครูบาตั้งใจปราลบออกไปนะครับขอต้อนรับนะครับคณะท่านนะครับรัฐมนตรีนะครับท่านร้อยเอกดร.ธนพงษ์เผ่านะครับพร้อมกับผู้บารมีนะครับคุณธนพรสิงห์วิลาศนะครับขอเชิญเข้ากราบสักการะพระครูบาเจ้าก่อนนะครับยินดียิ่งแล้วนะครับในวันนี้เราได้รัฐมนตรีคนเมืองของเราคนบ้านเรานะครับได้มาเป็นวันประชาทุกพ่อแม่พี่น้องบ้านเรานะครับตามสมาชิกท่านครับในโอกาสนี้นะครับท่านร้อยเอกดร.ธรรมพงษ์เผ่านะครับจะได้นำทานดอกไม้นะครับเป็นดอกบัวนะครับเข้ากราบพุทธิตาสักการะนะครับใส่เป็นตาบารมีธรรมพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยนะครับพร้อมผู้บารมีนะครับคุณธนพรศรีวิลาศนะครับทำได้เป็นเชิญท่านที่ได้รับดอกนะครับในโอกาสนี้รอบกระพงนะครับขอกราบนมัสการในเมตตาบารมีธรรม
พระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยเจ้าอาบัติพระตั้งแก่นใจพระเจ้าตนของสรีเยี่ยมแก้วพร้อมกับทั้งผู้บารมีนะครับทางมีท่านร้อยเอกดร.ธรรมพงษ์เผ่าได้ร่วมกันนะครับจุดกันชัยอันเป็นมงคลในการสืบโบราณชาติหลวงในครั้งนี้ขอกราบนมัสการและขอกราบเป็นเชิญท่านครับ ในโอกาสการกราบไหว้อันเป็นมงคลอายุพระมงคล30 ปีพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยในครั้งนี้ในโอกาสเป็นมงคลพระครูบาเจ้าพร้อมกำลังตั้งร้อยเอกดร.พระพงษ์เผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกันจุดยังเป็นใจนะครับในโอกาสนี้ขอกราบพระบรมพระครูบาเจ้าครูบาประกินพระศรีมณีนะครับพระครูบาวรธรรมาภิโรจน์นะครับได้ร่วมประคองชุดเทียนไทยเพื่อกับในตู้น้ำในพารีตัวเองนะครับหลวงปู่ครูบาหรือว่าเป็นพระสงฆ์ผู้มีอายุพรรษานานปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยตลอดจนถึงหรือว่าเป็นตุ๊กอุ้ยนะครับของพระครูบาเจ้าซึ่งก็เรียกกันเป็นตุ๊กอุ้ยตุ๊กลูกตุ๊กหลานนะครับเราจะทุกท่านรวมตรงมือนะครับพุทโธสัพพยุตยาโรนะโมโรพุทธโรสังโฆมังคาระพุทโธอิเจตัสสะกัณันตยาเสตัสสะอาลุภาเวทัสสะภะโสติภวันตุเตในโอกาสนี้ก็ประกบนะครับขอเชิญท่านร้อยเอกดร.ธรรมพงษ์เผ่านะครับได้จุดเทียนน้ำมนต์นะครับที่พระสงฆ์อธิษฐานจิตทุกรูปเลยนะครับของกราบเรียนเชิญท่านครับเรียนเชิญนะครับท่านธรรมพงษ์เผ่านะครับได้จุดทุกเล่มเลยนะครับลำดับต่อไปพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เจริญพุทธมนต์สืบโบราณชาติหลวงในโอกาสมันเป็นมงคลอายุพระราชมงคล31 ปีพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโย
เจ้าอาวาสวัดบ้านแก่นใจพระเจ้าตนหลวงสมิทเวียนแก้วในโอกาสนี้ทุกท่านทุกคนตั้งจิตเพื่อใสตั้งใจเพื่อมั่นได้ส่งจิตอันเป็นบริสุทธิ์อันเป็นมงคลร่วมกันนะครับวิปัสติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขาวินาศายาปริตังรูถามังควังวิปัสติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาศายาปริตังรูถามังควังวิปัสติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคาวินาศายาปริตังรูถามังคลังปริตโอวานาเมตังสัมมิตาพระพันธาอาวิกิตาจิตาปริตังภะนันตุสัพเพกาเมจักขุเปจิริสิกขารตะเตจันตาลิเกวิมาอันเนยิเปรัตเถจักขเมตาวันนัสสัทธเตเกหัตวัตถุนิเกอุมาจยันตุเทวาสระคารวิสเมยัคขะขันธัตถนาอาคาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธาโอเมสุนันตุธรรมสวนาคาโรอายัมภะทันตาธรรมสวนาคาโรอายัมภะทันตาธรรมสวนาคาโรอายัมภะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิโตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิโตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิโตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามินะโมเมสัมมาพุทธานังกวัตติสาวรังคาโดทานังกโรมหาวิโรเมตังกโรมหายโสสรนังกโรโลกาหิโตติปังกโรชุตินตโรโกนทัญโยจานาปานโมโกมังกโรมบุริสัสสะโพสุมันโตสุมันโตติโรเรวะโตระติวัฏโนโสภิโตโกนัสสัมปันโนอโนมัตตสิจานุตตโมปะทุโมโลกปัจจุโตนารันโตวรสารติปัตตุมุตตโรสัตตสารสุเมโตอัคคปุคโรสุชาโตสัพพโลกโกปิยทัสสินาราสะโพอัตตัสสิกรุณิโกธรรมทัสสิตโมโนโตสิตโตอัสสมโมโลเกติโสจารณะตังวโรปุโสจาวาวโรปุโตวิปัสสิจาอนุปโมสิขิสัพพะอิโตสัตตะเวสะโพสุขทายาโภคะโพ
สันโตสัตตวะโหโกนาคามโนรานันสโหกัสสะโกสิริสัมปันโนโสดาโกสักกายะภูงะโมอัตตาวิสัตติสัมมาตาอิเมตุรามานิติกาลาโกนาโกนาสัมปันนาสัพพะโรกะภิปุจิตาเอเตตัสสะภะระพุทธะพุทธะภะคะตะปุกะระเตปิสัมมาโกนาสุมิติเตอามานังปะทังเอเตพุทธะมะนิตาจามังคาราหุติสัพพะราวิสติเมปุเตนะหังวันตาติสัพพะตาเกสัมยันเนนะสีเลนะขันติเมตัมปะเนนะจันติปิโนอนุรักขันตุอาโรทะเยนะสุเขนะตาอัตตาวิสันติเมปุเตโยนะโลสาระนังปะโตรัปปะนิสัตตสัมมัสสานิทุวังอิโสนะปัญจลิอาตาวิสันติโมตาปาริตาสัมมาสัมพุทธัสสะมะเอสิโนนะโมธัมมะกัมมัสสะสวากขาตะเสวะเกติตานะโมมหาสังฆัสสะเมวิสุทธาสีลาเตติโนนะโมมันตยาทัสสะระตานัตยาสัสสะทุกขานะโมมะกะเกตัสสะตัสสะวันโตกายาสะเมนะโมการะปะปะเวนะเวกัสสันโตปะกะวานะโมกาลาโนปะเวนะสุวะเตโอโตสัพพะทานะโมการะสะเกเตนะเวเตเมโหเมเตจามะวัมเมสุตังเวตังสัมมายังปะกะวะปะระนะสิยังมิหารติอิสิปะทะเนมิกาตะเยกัตตังโอภะคะวะปัญจวัคคีย์เยปิโกอามันเตสิตะเวเมปิกะเวหันนามาปะจิเตนะนะเสวิตัปปะโยชายังกะเมสุกะมัสสุปันลิกาโนโยโกหิโนธัมโมโพโลจาริโกหันนาริโยหันนาคัสสันติโตโยชายังอัตตะกิรัมมัฏฐานุโยโกโลโกหันนาริโยหันนาคัสสันติโตเอเตเตเวกะเวโอโภหันเตหันโนมะธัมมะมะติมาปะเตปะตะตังกาลเตนะนิสัมพุทธะจักขุงอารังติยานะกะกันเตโอมัสสมัยยะเวทายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกัตตมัจจสามิภะเวมะติมาปะติมาตะตะตะกะเตนะภิสัมพุทธะจักขุกะระนิยานะกะระเนอุปัสสมัยยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติหายะเมวะอาริโยหันตังกิโตมะโกยะติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธินังโกภานะเบกเวโตกังอริยสัจจังสักขิปิทุกขาจนะปิทุกขันมารานังปิทุกขังโสกัมปะริเทวะโตกะโตมานาสุงกายาสัพพิทุกขังอภิเยหิสัพพโยโกโลโกวิเยหิวิมโยโกโลโกยัมปิสังนาราภติตัมปิทุกขังอิกิเตนะปัจจุปตานะขันตาทุกขาอิตังโภปานาวิกเวทุกขังอริยสัจอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภาวิกานันติราคะสหกันตตตตตาวินันตินิสัยยาภิตังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิตังโภปานาวิกเวทุกขสมุทัย
โยอริยสัจจังโยทัสสะเยวะตัณหายาเสสวิลากานิโลกจักขุปติเนสะโคโมติอานาลายโยอิตังโกปานาภิกขเวทุกานิโลโตนิเดียปฏิปัตอริยสัจจังอาญาเมวะอริโยอาทังกิโกมะโกสัยยะเทตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาโมสัมมาสังฆิสัมมาสัมมาทิฏฐิตังโลกังอริยสัจจันติเมภิกขเวโมเภอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโหตัปปฏิยานาโหตัปปฏิปัญญาโหตัปปฏิวิสสโหตัปปฏิอาโรโกโหตัปปฏิตังโอปานิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวโมเภอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโหตัปปฏิยานาโหตัปปฏิปัญญาโหตัปปฏิวิสสโหตัปปฏิอาโรโกโหตัปปฏิตังโอปานิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวโมเภอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโหตัปปฏิยานาโหตัปปฏิปัญญาโหตัปปฏิวิสสโหตัปปฏิอาโรโกโหตัปปฏิอิทังทุกขสัมโมทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวโมเภอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโหตัปปฏิยานาโหตัปปฏิปัญญาโหตัปปฏิวิสสโหตัปปฏิอาโรโกโหตัปปฏิตังโอปานิตังทุกขัสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตัปปันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโหตัปปฏิยานาโหตัปปฏิปัญญาโหตัปปฏิวิสสโหตัปปฏิอาโรโกโหตัปปฏิตังโอปานิตังทุกขัสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโหตัปปฏิยานาโหตัปปฏิปัญญาโหตัปปฏิวิสสโหตัปปฏิอาโรโกโหตัปปฏิหิตันตุกานิโรโตอริยสัจจันติเมเวปุเพอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโหตัปปฏิยานาโหตัปปฏิปัญญาโหตัปปฏิวิสสโหตัปปฏิอาโรโกโหตัปปฏิตังโอปานิตังทุกขานิโรโตอริยสัจจังสัจจิกัตตปันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโหตัปปฏิยานาโหตัปปฏิปัญญาโหตัปปฏิวิสสโหตัปปฏิอาโรโกโหตัปปฏิตังโอปานิตังทุกขานิโรโตอริยสัจจังสัจจิกัตตันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโหตัปปฏิยานาโหตัปปฏิปัญญาโหตัปปฏิวิสสโหตัปปฏิอาโรโกโหตัปปฏิอิทังทุกขานิโรธคามินิปันติปัฏฐาอริยสัจจันติเมภิกขเวโมเภอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโหตัปปฏิยานาโหตัปปฏิปัญญาโหตัปปฏิวิสสโหตัปปฏิอาโรโกโหตัปปฏิตังโอปานิตังทุกขานิโรธคามินิปันติปัฏฐาอริยสัจจังภาเวตัมปันติเมภิกขเวโมเภอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโหตัปปฏิยานาโหตัปปฏิปัญญาโหตัปปฏิวิสสโหตัปปฏิอาโรโกโหตัปปฏิตังโอปานิตังทุกขานิโรธคามินิปันติปัฏฐาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวโมเภอานันโนสุเตโสธัมเมโสจักขุโห
โอตัมปะกิปัญญาวะทัปปะกิวิกาโอตัมปะกิอาโรโกโอตัมปะกิยาวะกิวัจจเมเบกิเมสุจตุสุอาริยสัจเจโสเอวันเกวริวัตตาวัตสักการะยะตาโพธัญญาณกัสสนังนาสุวิสุทธังอาโหสิเนวะตาวะหังวิกาเวสะเกวะเกโลเกสัมมานะเกสัพพะมะเกสัสสะมานะพระมานิยาชายาสะเทวมนุสยาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอาภิสัมพุทโธปัญญญาสิยะโตจักโขเมวิกาเวอิเมโสจัตโตโสหะริยสัจเจโสเอวันเกปริวัตตาวัตสักการัญญาตโมตัญญาณกัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัตถะภิกขเวสัตเทวะเกโลเกสัมมานะเกสัพพะมะเกสัสสะมานะพระมานิยาปัจจายสัตเทวมนุสยาอนุตตรังสัมมาโพธิอาภิสัมพุทโธปัญญญาสิญาณัญจปานะเมตัสสะนังอุตตปะเกอังคุปะเมวิโมติอายามันนิมาจตินาทิตานิพุทธภะโวติธัมมะโวจะภะคะวะอันธัมมนาปัญญาวะมิยาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุลิมัสสะมิจจปานาไวยาการณัสสะมิปัญญามะเนอายัสสะมะโตกุรัญญัสสะมิลลัจจามิกัมมะรังกัมมะตะโกโมตมะเกยังกินติสัมโมทายะธัมมัสสะพันธังนิโรธาธัมมังเกภวะเกเตจะภะคะวะตาธัมมัจจะเกภุมมาเทวะสัตตมโนสัพเพสุจัตตานังแก้วธรรมจักขังภวะติตังอปปฏิวัติยังสัมมาเรนะวะมะเรนะวะเทเวนะวะมะเรนะวะพระโมนะวะเกนะจิวะโลกัสสมิงเตภูมานังเทวานังสักขังสุตวะจตุมหาราชิกาเทวาสัตตัมปนุสาเวสุจตุมหาราชิกานังเทวานังสักขังสุตวะวะกิงสะเทวาสักขมนุสาเวสุกาวะกิงสะนังเทวานังสักขังสุตวะนามาเทวาสัตตมนุสาเวสุยามานังเทวานังสักขังสุตวะตุสิตาเทวาธัมมานุสาเวสุจิตานังเทวานังสักขังสุตวะนิมานารติเทวาธัมมานุสาเวสุนิมานารตินังเทวานังสักขังสุตวะภารันติเมตาวะสาวัตเตวะสัตตัมมานุสาเวสุภารันติเมตาวะสาวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวะธัมมกาลิสัจจเทวาสังฆมานุสาเวสุพระมปาริสัจจานังเทวานังสัตตังสุตวะพระมปาโรหิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุพระมปาโรหิตานังเทวานังสัตตังสุตวะมหาพระมเทวาสังฆมนุสาเวสุมหาพระมานังเทวานังสัตตังสุตวะริตาปเทวาสังฆมนุสาเวสุปริตาปนังเทวานังสัตตังสุตวะปัสสนาเทวาสัตตมนุสาเวสุหาปัสสรนังเทวานังสัตตังสุตวะปัสสราเทวาสัตตมนุสาเวสุหาปัสสรนังเทวานังสัตตังสุตวะกิตาสุภาเทวาสัตตมนุสาเวสุปริตาสุภานังเทวานังสัตตังสุตวะสุปมานาสุภาเทวาสัตตมนุสาเวสุหาปมานาสุภานังเทวานังสัตตังสุตวะสุภากินาคาเทวาสัตตมนุสาเวสุสุภากินาคานังเทวานังสัตตังสุตวะปาลเทวาสัตตมนุสาเวสุเวหะปารานังเทวานังสัตตังสุตวะเทวาสัตตมนุสาเวสุมาเวหานังเทวา
นังสัตตังสุตตะสัตตะเทวะสัตตะมโนสเวสงอัตตะปานังเทวานังสัตตังสุตตะสุตัสสะเทวะสัตตะมโนสเวสงสุตัสสะนังเทวานังวัสุรัสสีเทวาสัตตมโนสเวสงสุรัสสีนังเทวานังสุตวะอาคานิตากาเทวาสัตตมโนสเวสงเอตัมมะคะวะตาภารานาสิยังสิวัตตาเดมิกาลาเยอนุตตรังธัมมจักขังภวันเตตังอภะเทวะเตยังสมะเนนะวะเอเวนะวะมะเลนะวะพระโมนะวะเกนะโลกัสสมิงติติยะเตนะภะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะโลกัสสะโตอะปุกัจจิอายัญจตัสสะสิโลกัสสะโตสังสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมโนจาโอลาโลวัสโสโรเกปุระโอสิอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตตะโกภะคะวะอุตตานังอุตตาเนสิอัญญาสิวัตตะโพอัญโยอัญญาสิวัตตะโพกันโนตันติติตังอัญญาสมาโตโกตัญญาสะอัญญาโลกันโตตะเววะนามังอโหสิติธัมมจักขปวัตตนาสุตตังอุทโยภริโยวะโปมหานาโมจัสสติเอเตปัญจมหาเถระปัญจวัคคีย์อุจเรเสวนาจะปารานังวัติตานันจะเสวนาบุชาจะโกนิยานังเอตัมมังคารามุตตะมังปฏิโรเอสวะโสจะปุเพจักตะปุญญาตาจะสัมมาปานิทิจาเอตัมมังคารามุตตะมังปุรัสสะโรกะธัมมิจิตายาสนะกัปปติอาสุกังวิราชังเกมังเอตัมมังคารามุตตะมังตุปัฏฐานังพุทธตารัสสะสังฆโหอานะโกราจะกัมมันดาเอตัมมังคารามุตตะมังดานันจะธัมมาจาริยาจะยะตะกานันจะสังฆโหอานะวัจเนเอตัมมังคารามุตตะมังคาราติวิลาติปะปะมัจจปะนาจะสัญญโมอะมาโตจะธัมมิโสเอตัมมังคารามุตตะมังคาราโวยะเทวะโตจะสันตุติเยนะตัญโยตัสสะเอนะธัมมัสสวะนาเอตัมมังคารามุตตะมังอันติจะโสวะจะสัตตะสัมมานังจะตัสสะนังกะเรนะธัมมังกัจจเอตัมมังคารามุตตะมันตะโพจะพระมัจจาริยัญจะอริยสัจจานาตัสสะนังนิพพานาสัสสิกิริยาจะเอตัมมังคารามุตตะมังพุทธัสสะโลกะธัมมิจิตตัญญาสนะสัมปติยังโสกังวิราชังเกมังเอตัมมังคารามุตตะมังเอตันเตสานิกัตวนาสัพพะธรรมปาราจิตังสัมปันนาโสตินาจันติตังเอสัมมังคารามุตตะมังเอมหามังคาราโสตังยังกินจิวิตังเอตวะโอรังวาสเตโสวายารัตนังวานิตานาโนสัมมาอิตาตะคะเตนะอิตัมปิโกเตระตนังวานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตอันโตยังวิราคังมาตังวานิตังยัตตะสังฆะสังฆายังโมทิสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาเตปิเจตัมเมธัมเมรัตนังวานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตอันโตยังพุทธะเสโตปาริวันนะเยสุติสัมมาทิมานันทาริกัญญามโหสัมมาเตนะสัมโมนะเวจเตเอตัมเมธัมเมรัตนังวานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตอันโตเยปุคลาปัสสะตะจัตตาริเอตานิโยกานิโหติเตตะกิมยโยสาวกาเอเตโสตินานิมาปารานิเอตัมเมสังเอเอเตนะสัจเจนะโสวะเตอันโตเยสุปโยธัมมานัสสะเมนานิกามิโตเต
ปะเทวตามาตังวิกายอารัตโมทานิบุตติปุญญาปัญญาอิตังเวสังเกยาปะนังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัจเจอันตุกินามุรานังนาวานาติสัมภวามิลัตติตายาติเกมัสสะมิเกปินามิตามิโรหิตันตานิปันติติลายะลายะปะนิโพอิตังเวสังเกยาปะนังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัจเจอันตุเมตัญจสัพพะโลกัสสมิมานะสัมภวะเยอัปปะริมาณังอุทังนะโตจะเทวิยังจะปะนังเวลังสัพพะตังนิตัญจารังนิสิตวะมะยะโลวะยะวัตตะสวิคตังมิโตเอตังสติงันเตตยะพระมะเมตังมิอารามิกามะโหติวิจานุปะกัมมะศีลวัตสะเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยะเกตังวิจตุกะปัสสยังปุณะเนติกิกาลังกิยะเมตังสุตังอันติโลเกศิลาโคโนสัจจังโสจยะโนจยะเตนะสัจเจนะกามิสัจจกิริยามนุตตะวันติตัวธัมมะวะรังสริตัวอุปกิสิเตสัจจปรามวัสสยสัจจกิริยามกัสสะสันติปัฏฐาปัตตนาปัฏฐาวานานามาตาเวตาจันติกันตาจันตเวตาปฏิกรรมสหสัจเจกเตมหังมหาปัจจริโตสิกิวัตติสิโสรสังกริสานิโอนะกัมปะตัวยะตาสิกิสตินาเมโอนะเมสัมเมสัจจปามิเตทุกขปัตตาจานิโรกัมปยปัตตาจานิมายาสุขปัตตาจานิสุขาอุตุสัพเพปิปันนิโนภวัตตาจามิสัมปัตตาปุญญาสัมมานังสัพเพเทวาตุโมนันโตสัพพะสัมมาทิสิกิยาคังนันตันตุสัตตยาสีรารักันตุสัพพะธรรมวนาวิรัตาหุนตุกัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาวราปัตตามัจจิกานัญจยังปะรังอรหันตานัญจเกเจนะระคังปะนามิสัพพะโสอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชัจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรริสัทธัมมัสสารทิสัตตะเทวมโนสัจจังพุทโธภะคะวะเตสวากาโตภะคะวะตาธัมโมอิติโกอะระหิโกเตปัสสิโกวะนะยิโกปัจจตังเวกิตังโมวิโรอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอตุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัพพิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะนิตังยัตตาริปุริสายุมาเยอัตตะปุริสาภุคาราเยสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอะหุนยโยอะหุนยโยตังทินยโยอันตะหิตาระหิโยอนุระนังปุญญเกตังโลกัสสติมหังกะโมนิโกนาโตหิตายะสัพพะปะหินังปุเรโตปะระมิสัพพะคะโตสัมโพธิพุทธะอะเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเกจยะมังคลังจยันโตโพธิยามุเลสักยะธัมโมหิวัตตโนเอวังตวามิจโยเอจยะสุจยะมังคะเรนะปะระจิตาปานะเวสิเตปัตตะวิโภคะเรนะมิสิเกสัพพะพุทธนาอะวะโตอะโมทะเกสุนัตตะสุมังคลังสุปปัตตะสุจิตังสุปโนสุโมตุจะสุยิตังละมัจจาริสุปัตตะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปัตตะกินังปัตตะกินังมโนกัมมังวานิจิเตปัตตะกินาปัตตะกินานิกัตตัวนะละปัตตะเทปัตตะกิเนภวัตุสัพพมังคารังรักันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุขิทุเตภวัตุสัพพมังคารังรักันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาสุขิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคารังรักันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมานุภาเวนัสตาสุขิภ
ตุเต สาธุสาธุสาธุในเมตตาบารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระพระเจ้าพระสงฆ์ได้เจริญพุทธมนต์สืบโหราชดาหลวงอันเป็นที่บริมวลเรียบร้อยเป็นการเสริมสร้างบุญบารมีในอายุวัฒนมงคล31 ปีพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยในโอกาสนี้กราบในเมตตาบารมีธรรมพระครูบาเจ้าเมืองอินวัดศรีมังยูได้มัดมือเพื่อพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยอันเป็นรูปศิษย์พระพุทธโธตนผ่านเข้าเธอเป็นขวัญแก้วขวัญใจของปัดปานแก่นใจพระเจ้าตนหลวงสรีเรียงแก้วตลอดจนถึงจะเป็นคนทุนแห่งรัฐแดนนครลำปางแห่งนี้เมื่อพระครูบาเจ้าสรีปุญโญได้มัดมือเป็นที่เรียบร้อยจะได้กราบในเมตตาบารมีธรรมพระเทศเวทีเจ้าคณะภาคภพได้มัดมือดึงขวัญเอาขวัญของพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยมาอยู่กับเรือกับตัวเพื่อขวัญแก้ว32 ประการมากำจูพระครูบาเจ้าเพื่อได้การถูกรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนในขณะนี้นะครับในทุกรุ่ยนะครับพระครูบาเมืองอินวัดศรีปุญโญได้ถูกข้อไม้ข้อมือตัดคอนเพื่อทุกลูกทุกหลานนะครับได้การถูกรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืนเพื่อกับพระครูบาเจ้านะครับเป็นการพระครูบาเจ้าได้ถูกข้อมือที่ในเมตตาบารมีธรรมในพระธรรมวชิโรดมเจ้าคณะภาคภพนะครับโปรดเมตตาบารมีธรรมแห่งวัดบ้านแก่นใจพระเจ้าตนหลวงสรีเรียงแก้วในโอกาสนี้และตามลำดับต่อไปเราจะได้กล่าวคำสุนาภวตามอันเป็นฉบับแบบย่อหรือเหมาะสมบทวันตามจริยธรรมแบบในวันของเขาตามลำดับลำดานะครับสาธุอะหังวันตามิตังโนสัพพะวัตุปุจจาปังกรณาวิเศษตนังวลทักขินายากายะตัวเลวกิตัวเลมโนตัวเลสันกิจาปมาเตตวาสันกิจาปมาตติตวากายะกัมเมตวาวกิกัมเมตวามโนกัมเมตวาอาทิตโตสัมอนาคตโตสัมปัจจุบันโตสัมสัพพังโตสัมขัมมังตุโนจาตุบันนี้ผู้ขาดทั้งหลายก็ได้คงไปมายังปิดแต่งนำมายังมาดูภูผาอาจารย์รวมดอกเอาใส่ไว้เดือขันตั้งแม่สุขันโทนาคาอันหอมหือล้อมนำมาย่อยืดถวายด้วยใจหายขึ้นจอยผู้ข้าน้อยขอสู่แม่ยังสัมปันนาแม่คงตามขอเมตตาบานหายโพดได้แหมยังทุกโทษทั้งหลายเธอนับได้กับกายเป็นอโหสิกรรมจะได้เป็นนิพพานธรรมคำอันไปนาแก่ผู้ฆ่าทั้งหลายตั้งจิตใจใหญ่น้อยขอเป็นบุญจงคอยพาเสด็จนำเมืองเกิดเมืองสวรรค์เพียงแต่นิรีแด่เติมละโมวิสุทธังสภาวัตถุปูจาปังกรณาวิเศษตนัง
เจรังพักตังกายเยนะวาจามนัสสาสุติรังสัพพังโตสังฆปันตุโนในโอกาสนี้เราจะได้กราบขอเรียนเชิญท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ได้เป็นตัวแทนของพระเจ้าประสงค์สังฆาสาธุชนได้ประเคนมหาสังฆทานอันเป็นเรื่องสังฆทานหลวงที่พระครูบาเจ้าพร้อมนำตังศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาได้จัดเตรียมกราบไหว้การกินกันตามในครั้งนี้ในโอกาสนี้ในเมตตาบารมีธรรมพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระมปัญโยเจ้าอาบัติปันปันแก่ใจพระเจ้าตนหลวงสรีเรือนแก้วจะได้ขอน้อมเรียนเชิญท่านไว้เหตุธรรมรัตน์พงเผ่าได้เป็นตัวแทนแห่งพระครูบาเจ้าได้ประเคนกันพระพุทธพร้อมกับตังผู้บุญผู้บารมีคุณท่านพรศรีวิราชขอเรียนเชิญท่านทั้งสองนะครับและในโอกาสนี้ขอกราบนมัสการในเมตตาบารมีธรรมในพระครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยได้ประเคนมหาสังฆทานต่อพระธรรมวชิโรดมเจ้าคณะภาค6นะครับขอกราบในเมตตาบารมีธรรมครับขอเรียนเชิญคุณแม่พรเพ็ญเดชวิไลศรีนะครับได้ร่วมประเคนในมหาสังฆทานในครั้งนี้กราบในเมตตานะครับขอเรียนเชิญเนื่องโดยวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มากินมาทานในโอกาสอันเป็นมงคลที่พระครูบาอายุพัฒนาคงผลค่อยพบได้31 ปีลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายโดยการนำของหลวงพ่อร้อยเอกธรรมนัสพงษ์เผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณธนพรศรีวิลาพร้อมโดยโยมแม่ดร.พรเพ็ญเดชวิไลศรีพร้อมโดยคณะลูกศิษย์ลูกหาสันนิบาตการเข้าติดจองของวัดทั้งว่าวัดป่าจะได้โดยชื่อทั้งหมด50 กว่าสังฆทาน50 กว่าในชื่อนั้นพระเจ้าประสงค์จะวิทย์เพลจะเป็นป่าพระเก่าที่ตัวหมู่เอาไปหน้าบัดนี้พระครูบาขอศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ได้นั่งใกล้สังฆทานหัวหน้าภาคส่วนหน่วยงานราชการต่างๆตลอดจนถึงท่านอธิบดีที่ได้ติดตามโยมพ่อธรรมนัสพงษ์เผ่ามาก็ดีรองอธิบดีก็ดีผู้ตรวจราชการก็ดีตลอดจนถึงโยมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านชัชวาลชัยบุตรท่านพลตำรวจโทนิธิธรบุญล้ำพัฒทิตาจินตการนผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยภริยาตลอดจนถึงผู้นำสีโพภริยาตลอดจนถึงผู้นายหน้าพระพาท่านปิกาโชตบุญราคาวันพิลาวันก็เลี้ยงไปเซอร์ก็เลี้ยงโคตลอดจนถึงท่านพันตำรวจตรีภูมิ
ปัญญานวะตระกูลวิสุทธิ์ตลอดจนถึงพันตำรวจเอกนิคมคุณพิมลรัตน์เกื้อนพรัตน์ผู้จัดการผู้บังคับการภูธรจังหวัดพิษณุโลกตลอดจนถึงพันตำรวจเอกวีรชนคุณเข้าวีผู้จัดการตำรวจภูธรภาค 5พันตำรวจเอกพิทักษ์นาสมบัติผู้บังคับการพลตำรวจตรีพิทักษ์นาสมบัติผู้บังคับการภูธรจังหวัดพันตำรวจเอกสนั่นทุกปีรองผู้บังคับการกม.ภาค 5ตลอดจนถึงพลธนกรแม่พรกมลนายรับพิสิทธิ์ตะพลแม่ได้บัวคำหน้าเศร้าตลอดจนถึงคุณแม่ทางที่ดีข้าสัตราบริษัทนาบอยโกตลอดจนถึงคุณพิพันธ์สุวรรณแจ่มตลอดจนถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางตลอดจนถึงเชิญสภาผู้เรียนสอบมาถวายเรียนมาตามรัชการวัน ครับในเรื่องประเกณฑ์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยในโอกาสนี้กล้าวกระผมขอกราบในเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณพระธรรมวชิโรดมได้กล่าวสัมโภชนียกถาในโอกาสมงคลพุทธิตาสักการะอายุวัฒนมงคล31 ปีพระครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยเจ้าอาวาสวัดเก็บใจพระเจ้าตนของสรีเรียงแก้วขอกราบในเมตตาบารมีธรรมครับในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ในนามคณะสงฆ์พระเถราพระเถระหลายพร้อมทั้งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายซึ่งมีพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดร.ร้อยเอกมนัส พรหมเผ่าแม่ดร.พรเพ็ญเดชวิไลศรีและญาติธรรมทุกท่านขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้รวมกันมาเป็นเดชะเป็นภรวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้กับครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยซึ่งวันนี้ท่านได้จัดให้มีพิธีเจริญอายุวัฒนมงคลจัดทำบุญวันเกิดซึ่งก็เป็นความประสงค์ที่ต้องการให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มีโอกาสมาพบกันและได้แสดงอัปปัจจายนธรรมคือความเคารพนอบน้อมการแสดงความเคารพนอบน้อมหรืออ่อนน้อมถ่อมตน
และการได้ทำบุญย่อมนำมาซึ่งอายุวันนะสุขะและพละดังที่เราสวดกันคือบทสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตตวันตรายโยสุขีทีคายุโก ถ้ากล้องหนึ่ง ภวะอภิวา หลังรุดหมดละ คณะสีลิสานิจจังพุทธาปัญญายิโน อย่างซึ่งอย่างแหลมทำเลนมา จัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันนะสุขภละตรงนี้คือเจตนารมณ์ของท่านพระครูบาท่านจัดให้มีวันเกิดเพื่อต้องการให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้มีโอกาสทำบุญและก็ได้แสดงคารวะธรรมอภิวาทนธรรมให้แก่ผู้มีพระคุณและผู้ที่เราเคารพนับถือเมื่อจัดให้มีการทำบุญวันเกิดขึ้นเราก็ได้มีโอกาสได้แสดงอปัจจายนธรรมดังกล่าวแล้วเมื่อเราได้แสดงอปัจจายนธรรมดังกล่าวแล้วเนี่ยอายุก็ดีวันนะก็ดีสุขะก็ดีพละก็ดีเนี่ยย่อมบังเกิดแก่ผู้นั้นอันนี้คือเจตนารมณ์ของการทำบุญวันเกิดในแต่ละปีโยมทั้งหลายก็ได้มีโอกาสสร้างบุญสั่งสมบารมีบุญทำมากเป็นบารมีบารมีสั่งสมมากเป็นปาฏิหาริย์นะโยมบุญเนี่ยถ้าเราทำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นสั่งสมเรื่อยๆเนี่ยมันจะก่อให้เกิดมีบารมีท่านเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไหมยกตัวอย่างง่ายๆก็ที่เป็นประธานอยู่ในวันนี้นะพระท่านรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งเราเรียกกันทั่วไปว่าคนมีบารมีไงการที่จะมีบารมีเนี่ยมันเกิดจากการสั่งสมบุญโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านทำบุญสั่งสมมาโดยลำดับทั้งที่รู้และไม่รู้แต่ในวงการคณะสงฆ์เนี่ยรู้กันว่าท่านสั่งสมอบรมบุญสั่งสมมาโดยลำดับนั่นคือสุโขปุญญสักอุจโยบุญทำมากเป็นบารมีบารมีสั่งสมมากเป็นปาฏิหาริย์เมื่อเราได้มีบุญมีบารมีมีปาฏิหาริย์แล้วจะทำการอื่นใดสิ่งใดนั้นก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการวันนี้ท่านพระครูบาท่านได้เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้มาแสดงอปัจจายนธรรมนิวาตธรรมเพื่อเป็นการสั่งสมบารมีโดยเฉพาะคุณแม่พรเพ็ญเดชวิไลศรีก็เป็นโยมอุปถัมภ์พระครูบาของท่านก็ได้มีโอกาสสั่งสมบุญบารมีพร้อมทั้งญาติธรรมและวันนี้ท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีท่านผู้ตรวจการท่านผู้ว่าราชการและข้าราชการโดยเฉพาะในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มาพร้อมพักพร้อมหน้าได้สั่งสมบุญบารมีกันทุกท่านทุกคนแล้วด้วยบุญพลานิสงส์ที่ท่านได้สั่งสมมาโดยลำดับนั้นขอบุญทั้งหลายที่ได้สั่งสมนั้นเพิ่มพูนเป็นบารมีให้กับท่านเมื่อบารมีท่านแก่กล้าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นปาฏิหาริย์สมดังคำภาษาบาลีที่พระท่านให้พร
ว่าอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปัญญายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฏันติอายุวันโนสุขังพระลังขอให้ท่านครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยและศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย มีความสุขความเจริญด้วยจตุรักษ์ยิทพรชัย4ประการในวันอายุวัฒนมงคลในวันนี้ คืออายุให้มีอายุมั่นยืนยาววันนะให้มีวันนะผุดผ่องใสสุขะให้มีความสุขกายสบายใจพละให้มีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงทุกทิพาราตรีด้วยเถิด สาธุในโอกาสนี้กราบในเมตตาหลวงพ่อนะครับได้อนุโมทนาต่างๆให้พรตามระดับของกราบในเมตตาครับ ยะถาวาริวหาภูราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตจินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตติตังตุมหังคิปะเอวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏฏันติอายุวันโนสุขังภะลังอายุวัฏฏะโคทานาวัฏฏะโกสิริวัฏฏะโกยัสสะวัฏฏะโกภะละวัฏฏะโกวันนะวัฏฏะโกสุภาวัฏฏะโกโหตุสัพพะทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตตวะเนกาอันตรายาวินัสสันตุยะเนชะสาชยาสิทธิตานังลาภังโสติภกายันสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโมกังพุทธิยะยัสสวาสังฆปัสสัจจะอายุจะชีวาสิทธิภาวันตุเตภวัตุสัพพมังคาลังกัปปันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสตาสังฆิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเต สาธุสาธุสาธุในโอกาสนี้เราประชุมของกราบในเมตตาบารมีธรรมแห่งพระอุบาสกยศทรงพระปัญโยได้กล่าวขอบคุณในพระประธานเทราทุกเทระตลอดจนถึงได้กล่าวการต้อนรับได้กล่าวอโมทนาคาถาเพื่อกำลังประทานสาธุชนพ่อแม่พี่น้องทุกที่ทุกการตามลำดับของตามในเมตตาบารมีธรรมครับ มือสีนิ้วไว้สาบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระธรรมวชิโรดมเจ้าคณะภาคหกเจ้าวาดวัดสังเวชวิทยารามพระรามหลวงกรุงเทพพระมหานครตลอดจนถึงท่านพระเดชพระคุณพระจินดาพัฒนากรเจ้าคณะจังหวัดลำปางพร้อมด้วยพระนิสุธรรมาภิราชรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางตลอดจนถึงพระเทศนาผู้เทศนาพระเข้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกตนเชื่อว่าองค์ตลอดจนถึงโยมพ่อร้อยเอกธรรมนัสทองเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณธนาธรศรีวิลาศ
ตลอดจนถึงอยู่ในดรของเอกเป็นหนึ่งสิ่งตลอดจนถึงท่านลูกศิษย์ลูกหาแห่งพระครูบาเพราะว่าจะเป็นข้าราชการอธิบดีรองอธิบดีผู้ตรวจตลอดจนถึงผู้นายตัวทั้งหลายตลอดจนถึงพ่อค้าประชาชนสันติบาลชาติเราที่จอมของวัดพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงศิษย์ลูกหาแห่งพระครูบาทุกตัวทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีกินในโอกาสที่พระครูบานั้นอายุได้31 ปีในวันนั้นปี 2567 นั้นศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเอาเกิดมานั้นก็ใกล้ความตายมาทุกวันเพราะฉะนั้นวันเวลาเดือนปีที่เหลืออยู่นั้นจะได้ประมาณขอเพื่อที่ได้บุญกุศลในการที่จะได้บำเพ็ญชีวิตที่เหลืออยู่นั้นเพื่อเกิดประโยชน์ต่อสาธารณกุศลตลอดจนถึงอายุวันเดือนปีก็คือบานั้นก็แก่เข้าไปทุกวันแล้วด้วยสังขารธรรมต่างๆเขาจะไปประมาณว่าอายุ31นั้นยังหนุ่มยังน้อยอยู่เขาได้ใกล้ความตายมาทุกวันเพราะฉะนั้นอายุวันเดือนปีที่เหลืออยู่นั้นก็ขอคือพระครูบานั้นได้มอบถวายชีวิตที่ไว้กับพระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า31 ปีพระครูบานี้ผู้บาตายวันนี้มรณภาพวันนี้ว่าเสียดายแค่คือพระครูบาบวชมานี้ได้10 พรรษา11 พรรษาถ้าว่าคิดเป็นเงินบาทไทยนั้นได้แต่วัดแต่วาแต่โรงเรียนแต่โรงพยาบาลสาธารณประโยชน์กิจการต่างๆที่พระครูบาได้สร้างนั้นถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยนั้น300 กว่าล้านไปอยู่เลิกสถานสาธารณชนทั้งหลายว่าดังครูบาตายวันนี้มรณภาพวันนี้ครูบาเสียดายจะเกิดเป็นคนแล้วแต่ถ้าพระครูบามีอายุยืนยาวไปหน้าแลก็จะเกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสาธารณประโยชน์ต่อไปขอขอบใจและขออนุโมทนากับทุกสิ่งทุกอย่างแห่งพระครูบาทุกคนทุกท่านคนใดที่พระครูบาได้บำเพ็ญแล้วคนใดที่พระครูบาได้สร้างแล้วขอย้อนคอยหลับมาภูมิการปกปักรักษาท่านเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างทุกผู้ทุกท่านเพื่อได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองตั้งแต่บัดนี้ยามนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ทุกท่านอนุโมทนาสาธุขึ้นพร้อมกันนะครับสาธุสาธุสาธุแบบนี้ของสามเณรพระมหาเถระรุ่นเถระที่ตั้งสมเกียรติอธิษฐานนะครับได้ปากองค์และองค์เข้ามาที่พระครูบาเจ้าเป็นวิโรจน์สุภปัญโยนะครับทำการในพระเจ้าพระสงฆ์นะครับได้ร่วมรับขันพัฒนาเองนะครับคือทางปัจจุบันเงินใจได้จัดเตรียมไว้นะครับขอการพัฒนาพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปนะครับ
อย่างไรนี่ประเด็นเนี่ยถ้าไปวิดีโออย่างไรนี่มันเป็นโหมดวิดีโออ่ะเกียร์ห้าโพสต์ตัดตะการเกียร์ซับไปวิดีโอวันไหนประมาณครับอันแน่เป็นเอาคุณที่จะไปหันเพลนะครับแต่นี้รถรับส่งนะครับเราที่ด้านหน้าโรงหลวงนะครับเพื่อที่จะนำเจ้ามาส่งไปทำเพลงที่ของพระนานะครับดังนั้นขอกราบพระแม่พระพุทธเจ้านะครับได้เดินลงที่บริเวณเจ้าโรงหลวงนะครับเพื่อที่ไปต้องทำเพลงที่ของพระนานะครับ กับไปสารนะครับเขาจะเป็นนี่กันอยู่เนี่ยโจ้ไม่ต้องไปแยกกันเดี๋ยวครับได้กล่าวขอบพระคุณนะครับท่านร้อยเอกคำว่าคงเผ่านะครับพร้อมกับทั้งคณะนะครับและท่านทั้งหลายนะครับท่านร้อยเอกคำว่าคงเผ่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคุณธนพรศิริราชนะครับผู้บุญผู้บารมีได้มาร่วมกันกราบไหว้พุทธิตาสักการะในพระครูบาเป็นยศภูมิปัญโยนะครับกราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่ความดีคุณที่รังสีนะครับที่เป็นผู้บุญผู้บารมีนะครับในการอุปถัมภ์อุปถัมภ์สังเกตไทยในพระเจ้าอยู่หัวทวียังแก้ววันที่นี้นะครับได้ปักมาอารามกั้นภูรุ่งเรืองกราบขอบพระคุณนะครับในพระมหาเถระทุกเถระทุกรูปนะครับที่ได้มาร่วมกันกราบผู้วิตาตลอดจนถึงเจริญพระบุตรสืบโบราณศาสนานะครับในพระบาทเจ้าอยู่หัวที่ยศพระปัจโยขอบพระคุณนะครับเป็นทางประธานพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้มาร่วมกันในการเจริญอายุพระเป็นคนเป็นโบราณศาสนาหลวงนะครับพระบาทเจ้าเป็นยศในวันนี้ของคุณแม่ครับครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับในคณะเจ้าภาพมหาสารคามนะครับคณะคุณพ่อวัฒนาวีรสุภการนะครับคุณกนิษฐ์บุตรพระวีรสุภการนะครับคนสมบัติที่แจ่มคณะของคณะที่ร่วมรับมหาสารคามนะครับเดี๋ยวเราจะร่วมรับประทานอาหารนะครับที่บริเวณคนโมโหนะครับด้านบนนะครับขอเรียนเชิญนะครับผู้รับประทานอาหารร่วมกันนะครับและเจอประธานก็ไม่ได้น้องนะครับเข้ากราบสักการะขอพรนะครับจากพระครูบาเจ้าสิริยศภูมิปัญโยเข้ากราบผู้ที่ต่างสักการะในองค์การเป็นมงคลนี้นะครับร่วมกันอำนวยพรส่งเสริมให้พระครูบาเจ้าได้มีอายุวัฒนะสักการะเป็นคนทั้งครูทั้งพระศาสนาแล้วก็ถึงนะครับได้เป็นเอกเป็นสีแก่บ้านแก่เมืองเกลาตะกรนั้นเอาต่อไปนะครับ
ยืนแจกรอบยืนแจกรอบขยับออกมาหน่อยฟังต้องไปแจกรอบคนเข้าไปทางหน้าผมเข้าไปทางหน้าเข้าไปทางหน้าเข้าไปทางหน้าให้นั่งลงให้นั่งลงบังมาได้ตั้งมือในโอกาสนี้ท่านท่านเป็นพี่น้องของเราเข้ามากราบไหว้อนุโมทนานะครับก็ถือต้องการท่านพระครูบาเจ้าเจริญยศภูมิปัญโยได้มาผู้ที่กล่าวนะครับก็เลยอายุวันละธรรมะมงคล31 ปีพระครูบาเจ้าเจริญยศภูมิปัญโยวัดบ้านใจวัดพระเจ้าเป็นหลวงเองเจ้าซึ่งพระครูบาเจ้าได้นำดูแลห้องพระศาสนาร่วมกับการปกป้องและออกพัฒนาครั้งนี้เราทำพัฒนาในมหารัตนอุบาสกมหารัตนอุบาสิกาท่านร้อยเอกธรรมนัฐพงษ์เผ่าพร้อมครับภรรยานะครับคุณน้ำมนต์ศรีวิมาเราเป็นผู้บุญผู้บารมีแต่ได้มาต้องสังเกตยังประทานพระนะครับในรูปต้องการพระครูบาเจ้าเกิดที่พระครูบาโยต้องการนะแต่มีคนได้ความเป็นเด็กที่ไรสีประดับได้ก็คือร่วมตาก็เป็นเดือนพันธะก็ทำมาเลยตลอดต้องการแต่ใต้วิลายาพระมหาเทราเทระพระเจ้าพระสงฆ์นะครับที่ได้ร่วมผู้ที่ต่างกันแล้วและพระบรมราชาจากประดับประดาไปจากที่โบราณและตาดวงท่านแต่มีในหลวงปู่ท่านพระครูรวมพระธรรมที่ลงพระครูบาเจ้าบางทีพระสรีมีพระรู้ได้เป็นคนรักษาเป็นคนเก่าบางทีพระตือพระครูบาเจ้ามีอายุมากกว่าที่พระเจ้าในรัฐหลายปีแล้วทำว่าที่โดดงจะพระราชาโกงพระสังเวชพระสังเวชที่ใช้ยามาได้ โอ้ยแม่นะพอ เราต้องมีต้องการตลอดถึงได้รับเชิญเดือนก่อนพระครูบาเจ้าได้มีการตั้งปู่รุ่งเรืองได้มียศหาประดานรักเพื่อจะเลยไปเห็นไปเราเป็นนำตลอดถึงได้มีอายุมากกว่ายืนนะครับจำได้แต่บารมีนำแต่พระโพธิ์อุปองก็ทำงานพระพุทธบาทหาแบบพระโพธิ์สุเกศพระปัญญาลุลักษณ์วัดนางแก้วตะวันตกให้พระครูบาโพธิโมนลักษณ์วัดศรีทองเป็นนางพญารามวัดพระครูวิจารณ์พระวัดนี้เจ้าคณะอำเภอสงขลาท่านรัชจวนนะครับพระครูบาวัดเป็นคนดีพระเจ้าปัจจัยจะวัดมาได้เจตนาประเพณีทางแง่พระอินทร์พระประธานพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางพระพุทธเจ้าพระเต้าอินทรานะครับขอศรัทธาพระแม่พี่น้องของเราทั้งโลกธรรมะอาจจะด้วยว่าจะได้ครับจะ
นะครับเป็นมาตั้งกับนะครับเป็นตาเป็นกับต่อพระครูบานะครับขอเรียนเชิญนะครับว่าเป็นพี่น้องของเราตั้งลงนะครับตั้งลงนะครับปฏิบัติกับหลวงพระครูบาเจ้านะครับ ถ้าเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอาชาติใจมันเพิ่มแบบมันต้องเก็บเป็นสด แต่ปัญหาต้องเป็นพี่น้องของเราได้ค่อยเข้ามาสักการะผู้ที่ตานะครับพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระองค์เดียวนะครับไม่ใช่เข้ามาพอดียืนกับหัวนะครับไม่ต้องลงนะครับ เป็นเชิญจะมีอ้วนนะครับแล้วก็เป็นกระลับนะครับช่วยจัดระเบียบนะครับการเข้าสักการะพระครูบาหน่อยนะครับขออนุญาตนะครับบรรดาสาธุชนทุกท่านนะครับที่เข้าทำการสักการะผู้ที่ตาพระครูบานะครับได้จัดระเบียบเป็นแถวนะครับเข้ามาเป็นแถวนะครับขออนุญาตนะครับตั้งแต่ว่าตอนนี้นะครับจราจรนะครับตั้งแต่พระครูบานะครับเข้ามานะครับอาจจะไม่สามารถเข้ามาในรับได้นะครับ คณะกรรมการสำนักงานเลขาที่พระครูบามอบหมายในการจัดระเบียบไว้อยู่ไหนทั้งหมดไปนั่งอยู่ตรงไหนคณะกรรมการที่พระครูบามอบหมายครูบาบอกแล้วใช่ไหมว่าการเข้าบริการทำเป็นให้ใช้ระเบียบนั่งที่นั่งรอนั่งตรงนั้นคนเราคนแก่ทำให้เป็นระเบียบ ครับเริ่มทำการสักการะเสร็จแล้วนะครับทำการเตรียมดอกไม้ออกมานะครับแล้วได้ชมข้างหลังนะครับได้เข้ามาทำการสักการะที่นารับไปต่อไปนะครับ ต้องแปลงแถวมุนเนี่ยเอาตรงนี้ออกไปก่อนเอาตรงนี้ออกไปก่อนที่พ้นแล้วเนี่ยทำเสร็จแล้วนะครับออกทางซ้ายออกทางขวาเลยนะครับ ที่ไหน เดี๋ยวว่าหน้าคนดัง ไม่ได้นะ ไม่ได้ล่ะจะรันขอได้รันกัน ท่านที่เข้ามาสักการะผู้ที่ตานะครับหลังจากได้กราบารมีทางพระครูบาเสร็จแล้วนะครับเชิญนะครับแยกออกทางซ้ายออกทางขวานะครับแล้วก็รับผ้ายันแล้วก็ละหมาดคุณคนนะครับ เข้าฝั่งเดียวกับถ้ามาเข้ามาอีกแบบได้แล้ว ทำเสร็จแล้วนะครับเชิญออกทางซ้ายออกทางขวาเลยนะครับ
ดี๋ยวจะลงมาแล้วครับ เพราะว่าจะไปพรมน้ำมนต์วัวแล้วก็ไปแจกวัวแล้ววัวบนอยู่วัวฮ้อนด้วยศิษยานุศิษย์ในพระครูบาเกียรติยศได้เข้ากราบสักการะเป็นจำนวนมากนะครับจะอนุญาตบันทึกภาพโดยพวกรับนะครับจากนั้นจะได้รับของที่ระลึกจากพระครูบาแล้วก็ออกซ้ายขวาเลยนะครับด้านหลังเข้าแถวยาวหลายเมตรนะครับตั้งแต่บันไดด้านหน้าลงมานะครับจนรับของเสร็จแล้วก็รับขยะที่เจ้าหน้าที่กรรมการบ้านด้านซ้ายขวาเข้ากับครูบานะครับแล้วก็ครูบาจะแจกรูปภาพที่ระลึกนะครับลงไปแล้วมันลง เดี๋ยว ลง รั แล้ว บซ้อนเดี๋ยวต่อไปเข้ากับองค์รับต่อไปบ้านซ้ายขวานะครับหน้าปลายสีนะครับโอกาสนี้ก็ครูบาน้อยโอกาสนี้ก็ครูบาเป็นเยอะจะได้เดินทางไปสังเกตก่อนแจกข้าวสารเจ้าหน้าที่ข้าวสารด้านล่างด้วยนะครับเตรียมไว้หลังจากสามรับประทานเสร็จพระครูบาเป็นเยอะจะได้แจกข้าวสารโอกาสนี้นะครับส่วนญาติโยมที่ขึ้นมากราบพระครูบามารับของเพียงลึกเลยนะจากเจ้าหน้าที่นะครับมีผ้ายันมีพระรูปเดินเข้ามาเลยครับรับที่เจ้าหน้าที่เลยนะครับคนละ1 ชุดเท่านั้นนะครับมีผ้ายันโชคดีร่ำรวยทุกเวลานะครับผมขึ้นมารับได้พระครูบาจะได้ลงไปฉันและก็เตรียมสถานที่ในการแจกข้าวสารของ1,000 ชุดนะครับด้านหน้านะครับรับผ้ายาวแล้วก็ธนบัตรที่ระลึกถ้าเราเป็นผืนนะครับถ้าเป็นผืนทองแล้วก็เป็นเสือเป็นบาทนะครับวันนี้เราใช้เป็นการเข้าทางที่เป็นที่หมายปีนี้พระครูบาองค์สุขภาพแข็งแรงครูบาเอ็ดการได้หลายวันได้ยอกินยอตาได้บ่ดังจังจากการตะโกนจากเดินปันคุณปัญญาโยมบู ในโอกาสนี้จะผมขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนโครงการสำคัญให้มีให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับวันนี้เป็นเพราะวันนี้เรามาร่วมทำบุญครับเป็นมหากุศลขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขึ้นครับโลกสัญญาลิงโคให้กับเกษตรกรทั้งหมดจำนวน20 รายค่ะก็จะขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีและแขกผู้มีเกียรตินะคะการรายงานในครั้งนี้ค่ะก็จะขอรบกวน
นะคะแต่คุณผู้เกียรติได้เป็นผู้แทนของทางหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านในวันนี้จำนวน10 ท่านนะคะที่จะมอบสัญญายืนโคให้กับเกษตรกรทั้งหมดจำนวน20 รายนะคะค่ะ ลำดับที่1นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับร้อยเอกคำพนัสพรหมเผ่านะครับลำดับที่2นะครับคุณธนพรศรีวิราชนะครับลำดับที่3นะครับนายชัชวาลฉายบุตรนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับลำดับที่4นะครับท่านคุณสิงห์วรินทร์รัตน์นะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับลำดับที่5นะครับดร.ธนสารธรรมสอนนะครับประจำสำนักงานเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีครับลำดับที่6นะครับนางสาวน้ำมานิตากลับบ้านเกาะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับลำดับที่7นะครับสส.ชีรเดชศรีวิราชครับผมลำดับที่8นะครับสส.ภาคภูมิพลประมุขครับแล้วก็ลำดับที่9นะครับเลขาธิการสปก.ครับนายสุรชัยยุทธนะครับลำดับที่10นะครับท่านดาชัยเอกปัตตีครับคณะทำงานของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรประจำเลยครับขอเชิญท่านวีรชนนะครับรองผู้บัญชาการภาคตำรวจภูธรภาค 5ครับผมเป็นผู้มอบครับหลังจากนี้ครับเรียนเชิญเกษตรกรชุดแรกนะครับจำนวน10 ท่านครับรับมอบสัญญาครับผมครับทีเดียวเลยนะคะพร้อมกันเลยนะคะเกษตรกรทั้ง21 ถึง 20 เชิญเลยค่ะลำดับต่อไปเชิญตัวนะครับผมขอบคุณแล้วหันขวาเดินออกเลยนะคะและที่2เชิญเลยค่ะเกษตรกรชุดที่2เชิญเลยครับชุดที่2ครับแล้วก็จากท่านผู้เกียรติทุกท่านที่เดินนะคะค่ะหลังจากนี้เป็นเกษตรกรที่ได้รับมอบโฉนดของโฉนดปฏิรูปที่ดินของสำนักงานสปก.นะครับผมเอาไปเชิญเลยค่ะโฉนดเพื่อการเกษตรครับผมเรียนพร้อมเราเลยนะคะซึ่งวันนี้ได้รับมอบทั้งสิ้นนะครับจำนวน131 รายนะครับผมโอเคครับพี่อย่างมองนี้ค่ะลำดับต่อไปหลังจากที่ได้รับโฉนดที่เพื่อการเกษตรแล้วนะครับจะมีการกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณนะครับผมสำหรับเกษตรกรผู้รับมอบโคนะครับชุดที่2ของสปก.เชิญครับผมหลังจากว่าโฉนดของเรานะคะจะเป็นการกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณต่อเกษตรกรนะคะทุกท่านยังถวายคำกล่าวได้เลยค่ะและขอเรียนเชิญท่านกำนันตำบลนายางนะคะเป็นผู้นำกล่าวคำค่ะขอเรียนเชิญท่านกำนันค่ะสปก.ชุดสุดท้ายครับผมเชิญครับครับต่อเลยต่อเรื่องเลยนายร้อนเหนื่อยก็เป็นเกษตรกรที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะนำพื้นที่มาไปทำประโยชน์แล้วก็สร้างรายได้ออมทุนนะคะให้กับครอบครัวของทุกท่านในวันนี้นะคะและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ทำให้เกิดกิจกรรมในวันนี้ค่ะค่ะ
รับมอบเสร็จแล้วทันษาจากที่เดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพแล้วก็ถวายคำสัตย์ปฏิญาณในลำดับต่อไปค่ะก็เป็นพิธีโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินะคะและมอบโฉนดที่ดินสปก.นะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อทำพื้นที่ทางการเกษตรกรรมอย่างเต็มที่และสมบูรณ์นะคะถือว่าเป็นความโชคดีของเราค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเมื่อทางพี่น้องเกษตรกรของเราของจังหวัดลำปางนะคะซึ่งวันนี้ได้รับมอบหลายอำเภอค่ะไม่ว่าจะเป็นตกปลาเองให้จากสวนงานและอีกหลายอำเภอในวันนี้นะคะค่ะก็ไปขอบคุณนะคะจากขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านนะคะและขอเรียนเชิญทุกท่านได้นั่งประจำที่พักผ่อนก่อนนะคะเพื่อเข้าสู่พิธีถวายคำสัตย์ปฏิญาณในลำดับต่อไปค่ะผู้บริการในวันนี้ท่านกำนันตำบลนายางอำเภอตกปลาของเรานะคะกำนันจุดจริงค่ะขอเรียนเชิญท่านกำนันด้านหน้าเลยนะคะขอเชิญพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับนะคะยิ้มขึ้นเลยค่ะเพื่อถวายคำสัตย์ปฏิญาณค่ะเดี๋ยวกล่าวตามท่านกำนันนะคะข้าพเจ้านายสมจินชิมิจักรขอให้รับสัตย์ปฏิญาณต่อพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าข้าพเจ้าจะเลี้ยงดูแลและรักษาโคที่ได้รับมอบในวันนี้เป็นอย่างดีข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการทุกประการและจะไม่นำโคที่ได้รับมอบในวันนี้ไปฆ่าหรือขายหรือกระทำการใดๆที่ขัดต่อสัญญาหากข้าพเจ้าไม่ปฏิบัติตามคำปฏิญาณนี้ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบแต่ความวิบัติแต่หากข้าพเจ้าได้ดำรงอยู่ในคำสัตย์ปฏิญาณนี้ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญและโชคดีตลอดไปเถิดทำนับและนั่งลงได้เลยค่ะในลำดับต่อไปนะคะขอเชิญท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้เกียรติได้ไปบริเวณครอบโคนะคะเพื่อได้ทำพิธีเข้าพวงมาลัยโคและก็ป้อนยาโคค่ะพี่น้องเกษตรกรไปร่วมพิธีตรงด้านนู้นได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีถ่ายรูปพร้อมกันค่ะคือนายเกียรติยศคงจำเดียวนะคะและคณะในวันนี้31 ปีนะคะที่เป็นนายสิริมงคลค่ะเขาบอกว่าน้ำมนต์ไม่มีครับไม่ได้เตรียมมาน้ำมนต์ไม่มีเดี๋ยวพ้องมาไล่แล้วป้อนยาเลยนะครับ ที่ว่าเป็นเกียรติและเป็นประธานมาให้ค่ะกับแขกที่เกียรติทุกท่านนะคะขอเชิญนะคะเป็นภาพที่สวยงามในพื้นที่ของอำเภอตกปลาเทาเจ้าณวัดบ้านแกนของเราในวันนี้นะคะกันนะอุ้มเหนือและนอกเนี่ยก็น้องมีจากคนเมืองเขาตลาดแล้วก็จะได้ยินกันม่วนๆของเมืองเขาชาพี่น้องชาวเหนือเคยนะเจ้ามาทางรัฐมนตรีก็เป็นคนเหนือนะเจ้าก็มีทำดีๆนะเจ้าเขาสอบผลชีวิตคนแก่เมืองเขาเจ้าเหนือเคยนะเจ้าตอนนี้ก็เป็นพิธีการมอบให้กับโคตัวเมียทั้งหมดนะคะที่วันนี้ได้มอบเป็นหมดจำนวน20 ตัวนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในอำเภอตกปลาของเรา
นะเจ้าเดี๋ยวสักครู่นึงนะเจ้าก็จะเรียนเชิญท่านประธานได้มอบแร่ธาตุเวชภัณฑ์และอาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูปนะเจ้าให้กับตัวแทนเกษตรกรในลำดับต่อไปนะเจ้าสำหรับโชว์ในวันนี้นะคะได้จัดนำมานะคะทั้งหมด20ตัวด้วยกันเป็นโชว์ตัวเมียนะคะก็เกษตรกรที่นำไปทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้รายงานความคืบหน้าในการทำงานนะคะอย่างต่อเนื่องต่อไปด้วยค่ะเชื่อว่าจะเป็นสิ่งดีๆที่จะสร้างคืนนะคะการออมเงินนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรของอำเภอกระปักนี้นะจ๊ะเป็นธนาคารประจำบ้านเป็นคำอู้ที่ประทับใจและอยากจะใช้เป็นตลอดเลยจ้าว่าเป็นธนาคารมีชีวิตเนาะใช่ค่ะเป็นธนาคารที่มีชีวิตปรับเปลี่ยนได้แต่เพิ่มมูลค่าและเพิ่มก็สิ่งที่ทุกท่านตลอดเลยนะจ๊ะขอบคุณนะเจ้าที่มีความกรุณาและความเมตตาที่เกิดสิ่งดีๆเหล่านี้ในพื้นที่อำเภอกบกอกในพื้นที่จังหวัดลำปางเลยค่ะเพราะว่าผู้ได้รับผลประโยชน์เป็นพี่น้องประชาชนจังหวัดลำปางนะคะในวันนี้ที่มาจากคนชอบเฉพาะอำเภอกบกอกก็ทั้งที่ว่าราชการใจดีนะคะเพราะว่าประชาชนที่ท่านดูแลนะคะมีความสุขมีรายได้นะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปโดยเจ้าวันนี้นะคะได้ทำพิธีนะคะของคุณนายโพลิร้อยแล้วนะจ๊ะน้องป้อนยาได้เลยค่ะยาเขียวๆลำล้างมาจากหลังถูกพูดได้เลยว่าหลังจะมีคุณค่าทางอาหารมีคุณค่าทางอาหารสำหรับแม่โคของเราในวันนี้นะจ๊ะและเชื่อว่าแม่โคก็จะตั้งครรภ์ในเร็วๆนี้เช่นกันนะจ๊ะเพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรท่านต่อไปนะจ๊ะเนาะก็ช่วยกันดูค่ะว่าโคไข่จะต้องก่อนกันนะจ๊ะไข่จะสร้างรายได้ก่อนกันไข่จะประสบความสำเร็จด้วยกันเจ้าโคที่ได้รับในโครงการพระราชดำเนินในวันนี้ก่อนกันนะจ๊ะค่ะสำหรับต่อไปนะจ๊ะเนาะขอรบกวนทางเจ้าหน้าที่นะคะเตรียมเข้าสู่พิธีมอบแร่ธาตุค่ะเวชภัณฑ์แล้วก็อาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูปให้กับตัวแทนพี่น้องเกษตรกรได้เลยจ้าขอเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญผู้แทนของเกษตรกรด้วยนะครับผมที่เขาได้เตรียมไว้นะครับค่ะขอเรียนเชิญทางท่านกำนันสุจินเป็นผู้แทนในการรับมอบนะเจ้าเนาะในลำดับต่อไปนี้เจ้ากำนันตำบลนายางค่ะวันนี้ท่านนายอำเภอประกาศนะจ๊ะท่านเกษตรใจจานะคะเหนื่อยมาหลายวันเมื่อเตรียมงานนี้โดยเฉพาะเลยนะจ๊ะเนาะจะทำให้พี่น้องประชาชนมารับความสุขและรอยยิ้มร่วมกันและเกิดความพร้อมเพรียงนะคะในพิธีอันทรงเกียรติวันนี้เจ้าและวันนี้เป็นวันดีๆที่ให้เกิดกิจกรรมในวันนี้ก็คือเป็นวันพิธีอายุวัฒนมงคลของพระครูบาเกียรติยศรวมปัญโยนะจ๊ะเนาะอายุวัฒนมงคลที่31 ปีเผื่อท่านใดจะซื้อเลขซื้อหวยนะเจ้าหน้าที่เราจับหน้าโรงหลวงแห่งนี้นะคะณวัดบ้านแก่นจับสักแกมหนึ่งจะเป็นพิธีมหาทานบารมีนะเจ้านะคะที่ศาลานะคะด้านข้างนี่เห็นที่หนึ่งนะเจ้ามาเป็นพิธีมอบเครื่องอุปโภคและบริโภคค่ะเอาขอถ่ายภาพร่วมกันค่ะเพื่อเป็นที่ระลึกอันสำคัญเก็บไว้ในใจตลอดค่ะขึ้นแล้วค่ะขอให้ร่วมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเป็นเกษตรกรค่ะที่รับโบน20 ท่านค่ะเชิญถ่ายภาพเลยค่ะตรงหน้าค่ะตามคำผมมันก็จะ43แล้วนะคะให้มาคุยเรื่องคำนึงทีโดยเฉพาะอะไรมาจะเชิญให้เกษตรกรเลยจ้าขยายเลยครับขยายก่อนจ้าที่ต่อไปเอาเลยไปไหนนะเจ้าเกษตรกรที่ได้รับสมุดที่ดินสปก.เจ้าเชิญถ่ายภาพพร้อมกับท่านรัฐมนตรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านผู้ว่าหลายๆหน่วยงานก็อยู่นะคะวันนี้น้ำท่วมเลยก็มีเราเก็บภาพสวยงามในวันนี้ไว้ถึงที่เรารู้ว่าเป็นการสร้างชีวิตใหม่ให้กับหลายๆท่านที่จะเริ่มต้นในโครงการของเกษตรกรของเกษตรกรและก็มีสิ่งอื่นที่มาร่วมในให้แข็งแกร่งแรงและมั่นยืนต่อไปในจอเนาะจะต้องขอบคุณท่าน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่ท่านมีความเมตตาให้เกิดกิจกรรมดีๆในวันนี้โดยเฉพาะประเทศไทยได้ร่วมโครงการตามพระราชดำริในหลวงของเราด้วยต่อไปเราจะเป็นครั้งที่2นะครับครับท่านครับค่ะลำดับต่อไปถ่ายภาพจากข้าราชการกรมปศุสัตว์เกษตรเลยนะเจ้าอยู่ในเครือของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลยนะเจ้าเนาะค่ะถ่ายภาพร่วมกันกับท่านครูบาด้วยนะคะท่านรัฐมนตรีด้วยท่านผู้ว่าราชการนะคะหรือหัวหน้าส่วนราชการนะคะผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะคะขอทุกท่านนะคะสปกมาแล้วขอเข้าด้วยถึงแม้เวลาจะล่วงเลยมานะคะอย่างรวดเร็วและอากาศร้อนอบอ้าวแต่ว่าวันนี้มีรอยยิ้มทำให้เราใจชุ่มใจเย็นๆนะเจ้าเนาะได้รับสิ่งดีๆในชีวิตเข้ามาในพื้นที่ในอำเภอของเรานะเจ้าช่วงนี้ใส่น้ำจิบน้ำใจนะเจ้าป้องกันภาวะที่สุดเลยนะเจ้าก็มาเป็นห่วงสุขภาพของทุกท่านค่ะแต่เรามีสติแล้วแต่เราได้ตั้งตัวเราเองนะเจ้าจิบน้ำกันเยอะๆจิบน้ำกันเยอะๆนะเจ้าทีแล้วนะคะจะเป็นข้าราชการหรือหน่วยงานองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นวันนี้ท่านนายกมาเองทั้ง5 อบต.ของจังหวัดเป็นเลยจ้าจังหวัดทำมี5 องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะประกอบด้วย1 เทศบาลและ5 อบต.นะคะวันนี้ทางอบต.เทศบาลทุกที่ค่ะเพื่อมาร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของอำเภอตกปราบเรานะคะและมาร่วมแสดงความยินดีและร่วมทำพิธีบุญอันยิ่งใหญ่ในอายุวัฒนมงคลของพระครูบาเกียรติยศ ท่วมปัญโยอายุ31 ปีนะคะและเฉลิมฉลองธงหลวงเสา100 ต้นของเราในวันนี้ค่ะยังไม่ได้ไปพอไปใจไปดูไปถ่ายรูปได้เลยจ้านะสำหรับธงหลวงเสา100 ต้นของเขานะเจ้าก็อีกน้อยหนึ่งจะเป็นสถานที่ทางวัฒนธรรมของทางด้านศาสนาและยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันสำคัญของอำเภอตกปราบของนะเจ้าไก่มาจะเป็นดอยจงนะคะจะมีทะเลสาบนะคะมีดอยจงชื่อเสียงโด่งดังนะคะของอำเภอตกปราบที่มีนักท่องเที่ยวนะคะมาแอลกันเยอะมาแอลกันหลายแล้วนะคะยิ้มกันอย่างทั่วทั้งพี่น้องประชาชนเกษตรกรนะคะผู้งานผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอตกปราบนะจ๊ะผู้ว่าราชการยังยิ้มกระทำเลยจากวันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆที่อาจารย์ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาได้ร่วมกิจกรรมในเรื่องส่วนที่สุดงานเลยค่ะลำดับต่อไปจะเป็นพิธีมหาธรรมบารมีนะจ๊ะของพระครูบาเกียรติยศ คุณปัญโยที่จะมอบพระอุปโภคและบริโภคจำนวน 1,500 ชุดสำหรับพี่น้องประชาชนของอำเภอตกปราบค่ะขอเรียนทุกท่านจะต้องดื่มเกียรติในพิธีมอบเลยนะเจ้า
นี้นะครับเดี๋ยวขอผู้นำทั้งของหมู่บ้านที่เหลือนะครับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับของมานั่งรับของทางเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับเพื่อที่จะนำไปที่แต่ละหมู่บ้านเนี่ยนะครับหลังจากตัวแทนมอบไปแล้วเนาะครับขอบพระคุณนะเจ้าเนาะคุณนายดร.พรเพ็ญเดชวิจัยศรีนะเจ้าเนาะบริษัทค่ายน้ำมันประมงไทย 2503 จำกัดสภาพอินทาวขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่สนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคนี้ทั้งหมดจำนวน 1,500 ชุดค่ะกราบสาธุสาธุและสาธุพระบิดาเกียรติยศพรหมตัญโยนะคะที่อายุวัฒนมงคล 31 ปีที่ท่านมีบารมีทำให้เราได้รับมอบของดีๆในวันนี้นะเจ้าขอบคุณแขกผู้บาผู้ใหญ่แขกผู้มีเกียรตินะคะหัวหน้าส่วนราชการนะคะนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางค่ะและหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะคะที่สนับสนุนให้มีกิจกรรมในวันนี้ค่ะและขอบคุณท่านนายอำเภอสมป่าลืมไม่ได้นะคะท่านเกษมใจจันทร์ที่คอยควบคุมกำกับทำให้งานในวันนี้เรียบร้อยไปด้วยดีนะคะค่ะที่เรือนะคะขอเชิญนะคะขอเกียรติที่เรือด้วยนะคะเป็นเกียรติมอบให้ที่นั่งได้เลยนะเจ้าค่ะเชิญเลยค่ะเชิญใส่หุ้นจากด้านหลังได้รับมอบที่เก้าอี้ได้เลยเจ้าฝากเจ้าหน้าที่ได้ดูแลการมอบที่เก้าอี้ด้วยนะเจ้าเนื่องจากเรามีพ่ออุ้ยแม่อุ้ยที่ร่วมกับตำรวจค่ะเป็นกำนันผู้นำหัวหน้าส่วนเลยค่ะกำนันชื่อกำนันงูนี่เลยค่ะพี่น้องข้าราชการครับถือถุงคนละถุงแล้วก็ไปมอบให้พี่น้องมาง่ายดีกันช่วยกันเอาช่วยกันเลยพี่น้องข้าราชการทั้งหลายเดินรอบพี่น้องเลยครับได้บุญด้วยกันเดี๋ยวผู้นำหมู่บ้านเข้าใจผิดเชิญผู้นำหมู่บ้านมากำนันมาเอาผู้ใหญ่บ้านมาครับฮะอ๋อโอเคการนะทอดก็ไม่ต้องทอดก่อนครับนะครับทอดแต่ได้บุญเนาะก็มีความสุขได้ลืมไปที่ว่าจะแจกหลายคนบางคนก็ผู้นำจะมารับแทนพี่น้องได้ที่ยังไม่ได้รับโชคดีนะพี่น้องได้สวัสดีครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงระดับจังหวัดระดับพื้นที่ทุกท่านค่ะขอพี่น้องชาวอำเภอสมปับและอำเภออื่นที่มาร่วมรบมือดังๆแทนครับขอบคุณของมูฮาวเจ้าค่ะสิ่งดีๆที่เกิดในวันนี้จะส่งผลที่ทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะทั้งผู้มอบผู้ให้และผู้รับนะคะมีความสุขใจนะเจ้านอนแล้วก็น่าให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีจากการรับมอบสิ่งดีๆในวันนี้ทั้งทางด้านเกษตรทางบุญของครูบาเองเลยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวได้น้ำมันกาแฟกระทงกระเป๋นนะคะที่ทีมก็ถูกต่อม้วนนะคะไม่มีปลามีโจ๊กมีกาแฟมีดนตรีมีโรตีมีที่ไหนมีอย่างนี้นะคะยาที่เราโรตีอยู่ที่ของคนอื่นเพื่อที่จะมีอุณหภูมิ38 องศาถึงน้ำขันในกรอบหรือไม่ต้องทำเองเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณไมตรีจากท่านดร.ธรรมนัส พงษ์เฮานะครับวันนี้ได้เยือนทางมาเยือนถึงเมืองลำปางบ้านเฮา
เข้าไว้แต่ยังไม่ได้กินเลย พี่น้องมันก็ไม่ต้องการนมัสการครับมาไก่นี่ตัวสี่ครับวันนี้มาเสียงขอบคุณในรูปการทำตรงนี้โอ้โหนะครับโอ้ใจปุ้งของตาโอ้ปุ้งที่ของคำหลวงอย่างนี้นะครับหลังจากที่ไปดูความเรียบร้อยด้านล่างในการแจกข้าวด้านล่างนะครับ ตอนนี้พระครูบากำลังเมตตาเดินทางขึ้นมาสู่หอคำหลวงสาธุชนขยับพื้นที่ให้พระครูบาได้เดินเข้าไปสู่อาสนะที่รับรองนะครับ วันนี้ในร่มเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูบาเกียรติยศโกมปัญโยเจริญอายุวัฒนะมงคล31 ปีหลายท่านเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาได้มีโชคมีลาภ ได้ถูกหวยอายุพระครูบานะ3 ตัวเต็มกับ2 ตัวเต็มเลย31นะครับปีที่ผ่านมาก็30ตอนนี้พระครูบาได้ขึ้นมาแล้วนะครับได้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยศรัทธาที่จะเข้ากราบพระครูบาให้ต่อแถวให้เพื่อความสวยงามนะครับในการบันทึกภาพต่างๆให้ต่อแถวก็คือตามลำดับนะครับตอนนี้มีฐานะวดีเศรษฐีใจบุญในบุญใจดีได้เดินเข้ากราบพระครูบาได้ลงไปถึงนางรำช่างฟ้อนจากหมู่บ้านในพื้นที่แต่ละตำบลแต่ละหน่วยงานได้ขึ้นมากราบรอพระครูบานะครับเจ้าหน้าที่ลูกศิษย์พระครูบานะครับนำถูกย่ำมาถวายพระครูบาด้วยนะครับลูกศิษย์พระครูบาที่ถูกย่ำเราถูกย่ำมามอบให้พระครูบานะครับจากที่พระครูบาได้กล่าวในเบื้องต้นนะครับว่า31 ปีที่พระครูบาได้อยู่ในครองสมณธรรมของพระพุทธเจ้าได้สร้างวัดถือว่าปฏิบัติมาตั้งแต่แรกเริ่มเป็นสามเณรน้อยจนถึงปัจจุบันได้สร้างวัดบ้านแก่นที่นี่ให้เป็นที่ประจักษ์เรื่องลือในการใช้ทุนทรัพย์ของญาติโยมที่ได้ร่วมบริจาคทำบุญครูบาบอกว่าเป็นมูลค่าเป็นร้อยล้านเราสภาสาธุชนก็น้อมอนุโมทนาในกุศลจิตที่พระครูบานั้นเป็นพระบุญน้อยที่มีบุญบารมีในการก่อสร้างและที่กำลังก่อสร้างที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือหอคำหลวงนะครับไม้สักทองทั้งหลังเลยนะครับถือว่าเป็นบุญบารมีที่ศรัทธาสาธุชนบ้านเราได้ร่วมด้วยได้ช่วยกันบูรณะวัดสร้างวัดให้เป็นที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์เรื่องลือในจังหวัดลำปางอีกที่หนึ่งนะครับ ค
ศรัทธาสาธุชนที่จะเข้ากราบพระครูบานะครับพระครูบาบอกว่าทำแถวให้ตรงยาวไปนะเจ้าหน้าที่ส่วนจะรับของที่ระลึกให้รับฝั่งซ้ายขวานะครับจะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดคณะกรรมการวัดใส่เสื้อขาวเสื้อแดงแจกของให้ลึกอยู่ด้านข้างนะครับถ้าท่านใดที่กราบพระครูบาจะแจกของให้ลึกด้านหน้าอีกวาระหนึ่งนะครับเข้าซ้ายออกขวาเข้าตรงกลางของด้านซ้ายขวาได้สองฝั่งนะครับตรงบายสีลูกขึ้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายขวานะครับตามที่คณะกรรมการได้กำหนดเป็นภาพที่ดูแล้วงดงามยิ่งนะครับหรือว่าวันนี้เราได้เดินทางมาถวายกำลังใจพระครูบาเกียรติยศภูมิปัญโยเจริญอายุวัฒนมงคล31 ปีในวันนี้เราได้บำเพ็ญทั้ง4 งานร่วมประธานกิจทำบุญกุศลมาตั้งแต่วันที่30วันที่21จนถึงวันที่23นะครับ3 วันตลอดระยะเวลา21 22 23สาธุชนญาติโยมมากันเยอะนะครับเจ้าหน้าที่ได้นำน้ำถวายพระครูบาในการฉันน้ำนะครับเว้ยทางกลางเลยดูนะใช่แล้วนั่นปิดลุ่มนั่นปิดบูดเพื่อความเป็นระเบียบเข้ากราบแล้วก็ออกซ้ายขวานะครับออกได้สองข้างนะครับเมื่อครู่ที่ผ่านมาพระครูบาเกียรติยศภูมิปัญโยพร้อมด้วยเจ้าบุญราชศรัทธาทางนักบดีเศรษฐีเจบุญนะครับได้เดินทางไปไถ่ชีวิตโคนะครับจำนวนหลาย10 ตัวด้วยกันมอบแก่ตัวแทนชุมชนหมู่บ้านได้นำไปเลี้ยงแล้วก็แจกข้าวสารนักสกุลด้านล่างนะครับจำนวนเกือบ 1,000 ชุดนะครับไปแจกพร้อมกันถือว่าเป็นทางน้ำใหม่บุญอันยิ่งใหญ่อีกทางหนึ่งที่พระครูบาได้กำหนดในวันพุทธิตากิจศักราชอายุวัฒนมงคล31 ปีพระครูบาเกียรติยศในวันนี้นะครับเราได้เริ่มตั้งแต่วันที่21เป็นต้นมาจนถึงวันนี้นะครับ3 วัน 3 คืนด้วยกันนะครับได้บำเพ็ญมานะครับเข้าแถวให้ไปเรียบร้อยนะครับให้ตรงตามที่เจ้าหน้าที่ได้บอกไว้นะครับออกกราบพระครูบาแล้วกราบเสร็จแล้วก็ออกซ้ายขวาเลยนะครับรับของที่ระลึกด้านซ้ายด้านขวานะครับถ้าใดจะถ่ายรูปก็บันทึกภาพเป็นที่ระลึกก่อนแล้วก็ออกได้นะครับขอบคุณอนุโมทนาโรงทานทุกๆโรงทานขอบคุณเจ้าภาพสังฆทานวันนี้นะครับพร้อมด้วยเจริญตัวปัจจัยทายธรรมถวายพระสงฆ์วันนี้ประมาณ 4-50 รูปด้วยกันนะครับได้น้อมถวายตามลำดับและก็รวมไปถึงอนุโมทนาสาธุชนที่ได้มุทิตาจิต
ไม่ว่าจะนำเครื่องสักการะของที่ระลึกต่างๆมาน้อมถวายพระครูบาได้ถวายกำลังใจพระครูบาในการสานต่อพระพุทธศาสนาในการสร้างวัดของเราเป็นวัดพัฒนาดีเด่นประจำจังหวัดลำปางอีกวัดหนึ่งนะครับอีกหน่อยวัดเรานั้นจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่สาธุชนเข้ามาจังหวัดลำปางลงเครื่องบินมาพบก็จะนั่งรถมาไหว้พระที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่เป็นพระเจ้าตนหลวงที่เด่นสง่างามอยู่ด้านหน้าของคำหลวงแห่งนี้นะครับในกุฏิไม้สักทองขอบคุณและอนุโมทนาญาติโยมที่นำปัจจัยมาให้แต่จิตพระครูบากราบเรียบร้อยออกซ้ายขวานะครับกราบเสร็จเรียบร้อยแล้วออกด้านซ้ายขวารับของที่ระลึกนะครับรับของที่ระลึกด้านซ้ายขวาเพื่อด้านหลังจะได้เข้ามากระชับเวลาวันนี้ครูบาเตรียมไว้3อย่างหนึ่งรูปพระครูบานะครับแล้วก็เป็นธนบัตรแล้วก็ผ้ายันวันนี้โชคดีทุกเวลาร่ำรวยเงินตราทุกวินาทีนะครับมีสติมีสตังค์อยู่ตลอดเวลานะครับอนุโมทนาญาติโยมที่ได้เดินทางขึ้นมากราบพระครูบาเอาไปดูด้วยดูแบบไปกินขนมด้วยเอาสภาสาธุชนต่างเข้าสักการะผู้ที่ต่างคิดนะครับในอนุพระมงคลพระครูบาเจ้าเกียรติยศพระปัญโยขออนุญาตนะครับศิษยานุศิษย์สภาสาธุชนเข้ากราบสักการะด้วยความเรียบร้อยนะครับ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเพื่อให้เกิดภาพที่งดงามเพื่อให้เป็นเกียรติต่อพระครูบาเจ้าเกียรติยศดังนั้นนะครับขอเจอศรัทธาสาธุชนเข้ามากราบสักการะเพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ ขออนุญาตประกาศนะครับคนขับรถนะครับคนขับรถที่ชื่อคุณหนุ่ยนะครับขอไปรับพระครูบานะครับที่บริเวณเต็นท์ใหญ่ด้วยนะครับคนขับรถนะครับเจ้าหน้าที่ขับรถนะครับคุณหนุ่ยนะครับขอไปรับพระครูบานะครับหลวงปู่นะครับที่บริเวณเต็นท์ใหญ่หน้าพระนาคนะครับ ข
กับท่านที่เข้ามาสักการะกราบไหว้พระครูบาเจ้าเกียรติยศหลวงพ่อปัญโยนะครับท่านเข้ามาแล้วนะครับแต่ละผ้ายันนะครับพระบาทมงคลผ้าพันมงคลแล้วนะครับเป็นเชิญท่านแยกออกทางซ้ายและทางขวานะครับมาตั้งออกในวันนี้นะครับเราเป็นโอกาสมงคลอย่างยิ่งที่ทุกท่านทุกคนนั้นมาทำได้มาชื่นชมบารมีได้มาชมได้มางดงามนะครับของพระครูบาเกียรติยศหลวงพ่อปัญโยเจ้าอาวาสวัดบ้านแก่นใจพระเจ้าสุโขทัยยังแก้วอันเป็นมงคลเลิศแล้วแห่งเทวันลำปางนครท่านนี้นะครับถือว่าเป็นมงคลแห่งล้านนาแห่งคนหนึ่งที่ได้ยักษ์พระพุทธศาสนาก้าวสู่รุ่งเรืองวัดบ้านแก่นใจของเรานี้นะครับมีความเจริญพัฒนาสาธุชนแต่เข้ามากราบไหว้วันตาอันมีองค์พระเจ้าตุลหลวงนะครับเป็นที่กราบไหว้ของคนเทวดาทั้งหลายซึ่งทุกท่านทุกคนนั้นนะครับสามารถเข้าไปสักการะกราบไหว้ได้นะครับเนื่องในโอกาสนี้ในมหารัตนมหาอุบาสกในรัตนมหาอุบาสิกาในท่านร้อยเอกคำรัตน์พงษ์เผ่าพร้อมกับผู้บารมีนะครับได้ร่วมกันมาเป็นโยมอุปถากอุปถัมภ์แต่ว่าใจยังคงหลวงร้อยต้นแล้วที่แห่งนี้นะครับเพื่อเกิดความสมบูรณ์พูนพร้อมคนขับรถนะครับคุณลุยนะครับรับพระครูบาวัดศรีบรรยุนะครับที่เต็มข่าวโดยด่วนเลยนะครับที่ข้างพระธาตุนะครับนี่นักนำผลไม้นักนำผลไม้ซุ่มไม่ไรกัน โหลดนี่ก่อนนี่ไลน์ไม่ก่อนไลน์มาไลน์มันหายเครื่องนั้นมันหายไปแล้วนะนี่นะครับจากที่พระครูบาเจ้าเกียรติยศหลวงพ่อปัญโยได้ออกจาก894304503 โดยที่ยังไม่เสร็จ4034503 ก็พระเจ้าเพื่อยังแต่งอำนาจขึ้นบนยังเสลียงแห่มาโดยรอบองค์หลวงของคำวัดที่แห่งนี้เป็นมงคลเป็นที่ชื่นชมบารมีสังคมเสกเขาของพระเทวดาทั้งหลายและหลังจากนั้นพระครูบาเจ้าได้ขึ้นมากราบพระมหาเถระผู้เถระได้กราบที่บนพระคุณเจ้าอดีตครูบาเจ้าสิริบรรยุอันเป็นเท่าแก่ตลอดจนถึงอันเป็นที่เคารพกราบไหว้ของพระครูบาเจ้าเองรวมไปถึงในพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโลกเจ้าคณะภาคโคที่พระครูบาเจ้าได้เคารพกราบไหว้นับถือหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับรวมถึงพระเจ้าพระสยามโลกได้กราบไหว้ขอบารมีให้ตามบารมีธรรมได้เจริญพระมนต์สื่อโมรายตั้งแต่ตามบังคับครับซึ่งในโอกาสและรูปหน้ามงคล31 ปีนี้พระครูบาเจ้าเป็นเรื่องพระปัญโยในครั้งนี้ถือว่าทำงานสาธุชนพ่อแม่พี่น้องต่างได้กราบไหว้กันตาขอพรบอกอนุโมทนาให้ครูบาเจ้าได้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงความสำเร็จสมบูรณ์ได้เจริญในศีลได้เจริญในธรรมได้เจริญในเมตตาภาวนาต้องยิ่งขึ้นไปนะครับ เ
บุคคลนั้นจะกระทำเพียงซึ่งความวิริยะอุตสาหะดำรงโดยจริยธรรมศีลธรรมอันดีงามของบ้านของเมืองประกอบด้วยเบื้องต้นนั้นประกอบด้วยคำว่าพ่อดีประการที่สองประกอบไปด้วยแม่ดีประการที่สามประกอบไปด้วยครูบาอาจารย์ที่ดีซึ่งพระครูบาเจ้าเกียรติยศครูบาปัญโยนี้ถือว่าเป็นพระครูบาเจ้าสอนพระเจ้าที่มีพ่อดีมีแม่ดีและเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีซึ่งเป็นการอบรมบ่มสอนพระครูบาเจ้าเรื่องมีศีลธรรมเรื่องมีจริยธรรมที่งดงามจับตั้งว่าตามนี้พระครูบาเจ้าเราจึงเป็นที่กราบไหว้ของคนเทวดาทั้งหลายนะครับซึ่งสังคมจะดีสังคมจะงามนั้นจะอยู่ที่การอบรมบ่มเพาะของคุณพ่อคุณแม่จากพระครูบาเจ้าเกียรติยศภูมิปัญโยมีคุณแม่ที่คอยอบรมบ่มสอนมีครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถปัญญาที่งดงามครูบาในเรื่องของเรานี้ถือว่าเป็นครูบาที่มีวิริยะอุตสาหะมีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทนตลอดจนมีความเพียรพยายามในการสร้างนักสร้างมาสร้างปฏิภาณอันแน่วแน่ในการจะทำดูแลพระพุทธศาสนาดังนั้นครูบาเจ้าเป็นลูกของแม่น้อยจึงเป็นสิ่งที่งดงามในเบื้องหน้างดงามในเบื้องหลังและงดงามในเรื่องที่ทุกท่านทุกคนรับเห็นนะครับที่จะเอาลงสักการะบูชาในทุกวันได้เวลาจากไปดังนั้นตลอดนี้พระพุทธเกียรติยศภูมิปัญโยจึงเป็นที่ประจักษ์แจ้งของใครการเห็นศาสนาสาธุชนเข้ามาสักการะกราบไหว้เข้ามากราบไหว้บูชาเราถึงเข้ามาผู้ที่กราบสักการะด้วยอายุวัฒนองค์คนเพียง31 ปีนี้ก็ถือว่าต้องเป็นผู้อุปการต่อสังคมต่อสาธารณชนต่อพระพุทธศาสนาอันแท้จริงตามนั้นบางคนอายุมากกว่าพระพุทธเจ้าก็ยังสามารถจะสร้างบารมีธรรมก็สามารถจะสร้างกินตามแต่งวัดแต่งวาสร้างพระเจ้าทำสร้างศาสนาของเจ้าได้ขนาดนี้ดังอันพระพุทธเจ้าจะมียศโภคปัญโยอันเป็นลูกศิษย์พระพุทธโธล้นหนักเข้าได้ทำการสร้างวัดสร้างบาแต่งวัดแต่งบามาได้หลาย10 ปีเพราะบารมีธรรมเพราะความที่สร้างบารมีบุญบารมีที่มันเคยสร้างตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติทำให้เกิดเป็นสิ่งที่ดีที่งามต่อพระพุทธศาสนานะครับจากสวัสดีนะครับดร.พี่กองนะครับท่านเป็นที่ปรึกษาจากพระครูบาบ้านเกิดใจนะครับซึ่งอย่างมุดครับผู้บริหารคุณนะครับดร.อาทุคุณสิพันธ์นะครับหรืออาจารย์ดร.ปิงปองนะครับประธานสภาพระนครสภาบางปาท่านเป็นที่ปรึกษานะครับความรู้นะครับมาจนถึงจัดการทางวัฒนธรรมกับพระครูบาเกียรติยศภูมิปัญโยนะครับตลอดจนถึงงานวัฒนธรรมต่างๆในจังหวัดลำปางนะครับก็อนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับที่ได้มาเป็น
หมอเรือรักนะครับข่าวทุกคนนะครับคุณนะครับอาจารย์ต้อนะครับเดือนแอมพอนะครับที่ได้ประสบถึงลงตายครับพระครูบาเจ้าเกียรติยศซึ่งได้นำเอาแจ้งฟ้อนนะครับฝึกซ้อมแจ้งฟ้อนจำนวน400-500 คนได้มาร่วมกิจร่วมตามแล้วพระครูบาเจ้าเกียรติยศในครั้งนี้โดยนะครับอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งขออนุโมทนาบุญนะครับกับประธานพ่อแม่พี่น้องติ๊กนอกประผมมาได้สามารถอ่านชื่อเป็นองค์พระสุภาพได้ทุกคนอาจจะต้องเลยว่าเราประผมเองก็มาได้รู้แล้วในสุภาพเราต้องขออนุโมทนาบุญถือว่าทุกท่านนี้ถือว่าเป็นลูกศิษย์ในพระครูบาเกียรติยศโพธิ์ปัญโยทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจร่วมตามร่วมในการสร้างแต่จะต้องมาในครั้งนี้ครับจับไปก่อนเลย
เอาอย่างกัดจะได้ปะ เอาเรียนมาสิลูก อ๋อไอ้ยืนนี่ไปทั่วโลกเลย เขาจะจมทั่วโลกนะไปนะไปซื้อกล้องอะไรยืนบังนั่นแหละพี่ไข่แมวทุเรียนนะครับอ๋อว่าเจอแม่ครัวคนไหนก็ฝากไว้ในที่คนเลยเราอ่านยุ่งขึ้นมาไว้เราถามอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนมากเลยเด็กๆก็อยู่ที่นู่น เล็กรถให้หล่อด้วยรถอะไร ไม่หลับคุณเลย เ
ไปส่งมาได้เนาะเดี๋ยวเปิดมาอยู่ครับไปส่งมาได้ของดีมาลำบากของดีมาลำบาก ต้องกราบในขอบพระคุณนะครับท่านร้อยเอกธรรมรัตน์ คงเผ่านะครับพร้อมกับผู้บารมีนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานนะครับในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ท่านร้อยเอกธรรมรัตน์ คงเผ่านะครับอันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเพิ่นบอกว่าคนบ้านเฮาได้เป็นเจ้าเป็นนายอันมีท่านร้อยเอกธรรมรัตน์ คงเผ่าได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนบ้านเฮามุ่งมั่นใจนะครับที่ท่านได้มาช่วยเหลือตลอดจนถึงได้มาอำนวยความสะดวกนะครับเพื่อกับพ่อแม่พี่น้องของเราในภาคเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงนะครับได้มากราบไหว้มุทิตาสักการะขอพรรวมไปถึงมุทิตาสักการะเพื่อในโอกาสเจริญอายุพระนามองค์กรพระครูบาเจ้าเกียรติยศรู้นับประโยชน์นะครับความผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับเป็นท่านร้อยเอกธรรมรัตน์ คงเผ่า
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นแหล่งสมุนครับก็ได้มาร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้นะครับขอบคุณที่จะส่งครับขอบคุณนะครับประธานหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยนะครับทางภาครัฐและเอกชนที่ได้มาร่วมมุทิตาในอายุวัฒนบุคคลในครั้งนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอทุกท่านนะครับเป็นท่านเป็นการเป็นปลอดภัยเจริญในศีลเจริญในธรรมตามพระครูบาเจ้าตลอดถึงนะครับมีความทุกข์ใจสบายใจนะครับการอะไรที่มีความมงคลพวกที่วาราดีกันได้เริ่มยกหาความรักทรัพย์ได้เป็นที่พักของพระเทวดาทั้งหลายที่รู้ตั้งเหตุที่รู้ตั้งใจที่รู้ตั้งไว้และรู้ตั้งตาตั้งมันก่อนบอกในบารมีธรรมเนี่ยพระบาทเจ้าเกียรติยศของพระปัจจุบันนะครับขอพระทุกท่านทุกคนนั้นนะครับได้ติ๊กครับแต่อย่างว่าตั้งใจก็มีสิ่งนี้ประเทศครับต้องอบรมพระพุทธศาสนาก็ได้มาช่วยกันกำดูแลออกคอยจากบ้านในเมืองของเราก็ได้การปลูกลูกเรือนะครับ ธนบัตรกะผมง่วงนั่นก่อนนั่นก่อนอันนั้นใหม่ๆถ้าอย่าจองไว้นั่นนี่
ค
Thank you.